สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่คลื่น AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ทำการส่งกระจายเสียงจากอาคารเลขที่49ถนนประชาสัมพันธ์ตำบลช้างครานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทำการส่งกระจายเสียงตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาไปจนถึง 24 นาฬิกาเป็นประจำทุกวันค่ะและต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการต่างๆที่น่าสนใจของทางสถานีได้ตามลำประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลพระบารมีปกเกล้าเพื่อปวงชนชาวไทยจากพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรจากโครงการหลวงสู่การพัฒนาแหล่งน้ำส่งเสริมการศึกษาและด้านสาธารณสุขที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองและการพัฒนาอย่างยั่งยืนทุกย่างพระบาทคือการทรงงานทุกพระราชดำริคือพลังแห่งการพัฒนาเพราะประชาชนคือหัวใจของแผ่นดินร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์มันนักขนาดนั้นเลยกับพ่อล่ะพอร้องพอแล้วปะเจือหลังหลันแต่ปะดีมาอดมาโอยหน่อยจี้ลองจ้ามพลมานักเตี้ยวพ่อล่ะเนี่ยเฮาล่ะบ่ฮู้ตัวพงกะเจ้อย่าไปลืมเนอะวันจันทร์เปิ้นขึ้นไปตรวจสุขภาพงดข้าวงดน้ำหลัง2 ทุ่มเนอะโอ้เกือบลืมเหมือนกันนะกะดีเหมือนกันนะโหนี่รู้สึกปวดหลังปวดไหล่จะให้หมอเปิ้นจับเส้นสักกังว่าแต่ว่าแก้วมันจะไปก็หาน้องขี่มันไปล่ะปีที่แล้วอิดออดถ้าปีนี้บ่ไปจะด่าสักกำเหรอเดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่กินข้าวกับก่อยตรงเวลาผู้หมอสั่งถ้าจะเจือพ่องแล้วกับวันนี้มันไปไหนนี่บ่เดียวนี่พุ่นน่ะน้องฮือมันไปห้องเจ้ามูไม่ยกของพุ่นน่ะตากันมาพุ่นล่ะไปดีฮือมูที่เพิ่นแข็งแรงจัดการคนเฮาคนเถิบอย่างเจ้นี่ลิกนี่พอมันหาแล้วกันเด้กายพร้อมใจพร้อมเพื่อสุขภาพที่ดีปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ค่ะฝนตกหนักน้ำท่วม
ภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวได้ก่อนน้ำมาเตรียมตัวให้พร้อมเก็บของสำคัญขึ้นที่สูงเช่นเอกสารสำคัญเงินสดและสิ่งของจำเป็นอื่นๆและถ้าหากบ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยงให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดเตรียมไฟฉายแบตเตอรี่สำรองวิทยุสื่อสารและยาสามัญประจำบ้านไว้ให้พร้อมและอย่าลืมตรวจสอบเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุดด้วยขณะเกิดน้ำท่วมอย่าเดินฝ่าน้ำที่ไหลแรงหลีกเลี่ยงการสัมผัสกระแสไฟฟ้าและหากต้องอพยพให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเมื่อภัยผ่านพ้นตรวจสอบความเสียหายของบ้านและทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วมเตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึงเราจึงจะปลอดภัยด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์มาพี่ชนแม่วันนี้ปาร์ตี้กันให้สุดๆกันไปเลยจัดไปไม่เมาไหมครับหรอพ่อกลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนแต่เช้าอีกจะดื่มอะไรนักหนาเนี่ยนะตื่นไว้อยู่แล้วจะอะไรกันนักกันหนาขอสนุกกับเพื่อนหน่อยดิเหนื่อยมาทั้งวันแค่นี้นะพี่ไปร้านอื่นต่อไปก็ไปพี่ทำไมรถคันนี้มันขับช้าจังเลยอ่ะแซงไปเลยพี่แซงไปไฟแดงก็พาไปเลยพี่ตรงเนี้ยมันไม่มีกล้องไม่โดนจับชัวร์เอาวะไปก็ไปเฮ้ยพี่ระวังรถบนท้องถนนการตัดสินใจพลาดเพียงครั้งเดียวอาจไปถึงความสูญเสียอย่าให้ความสนุกเพียงชั่วครู่กลายเป็นความเศร้าชั่วชีวิตด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์đầu núa sự tống chua sang xua hủ tế chờ thai đầu lú sén tranh mài lú sơ hở hà lù mông inu bê hà o già giáng sơn chú bê hà thầu sư hở chữ tên chú trao tên giáng trong đu bê hà thầu sư hở cầu sang tên chú cầu gì tên trang tờn đầu sang AM tê ý chén plau bùa sang chậu trao kHz đầu núa mông do bê lù mông suốt lờ so cán nông tàu lên từ sáng gànhโฆษณาจวนđầu sự tống chua sang xua hủ tế chờ thay đầu lưu xén tranh mày cứ do khó chờ mỗi kế bao dù kế chỉ phang nón rõ tàu sông hẹnสัญญาณ mừng tàu kle thông bờ hủ lưu xén tranh mày do lên từ sáng gành nó lò nông tua tàu chวนđầu sự tống chua sang xua hủ tế chờ thay đầu lưu xén tranh mày chวนđầu tung bờ sự tông sùn chữ bé ó sang trào sùn trào gì lò sử sùn chua ó plau trào gì chữ sang chua nhớ trong ý chồng nạจุกตินิ่งจางสวดเล่าจัวนูวันอาทิตย์นูตีเป้ลูหยีลินดูชงอ้อเชงจื้อปัวเจ้าเจ้าหยีนูนวลยังจัวลีซาจัวตูจาคือกังนูนวยย่อจังปีกียังจัวลีซาเก่าตูจาคือกังปีกีย่อนางชงนัวย่อนางชงเดินนัวcú do xua sỉnh vang dòng xa trọc anh tròn tù số tống chua hà lù mông đảo lú xén chân mày tuần giữ y chồng nạ cho cứ tin nín chàng suốt lao mà uốn đấy nua trang tàu chùa bê chồng nạ cho cứ tin nín chàng phong như suốt lao tàu bao hà tà đầu nua cú chùa câu lú xua chơi kia chùa suốt lao tàu nó sư ế thó
tế cho nà chứ cứ tin nín chàng suốt lời cứ mình găng lù sai há lù nồng nhó chuan đầu page Facebook mà thó mê suốt lời băng chuẩn nàกดไลค์กดแชร์อีเลงอีแชร์ปูจัวเพจสวทเชียงใหม่ AM อีเชิงเปล่าปัวช่างเจ้ากิโลเฮิรตซ์มาอวดจังดาวจัวเมจัวเลงจัวตูกือลูปังจัวเชิงกังดูสูต้องจัวฮัลลูมองดาวลูเซงเชียงใหม่หวังฮะเจียชาหตาสุดเลยยนดูย้ออวดพงอยู่อวดเกเถาปีมึงจูจัวเถาสาวจวนจื้อนัวจอกอังลูกงเกโลเจจวนหนึ่งดูสูต้องจัวฮัลลูมองดาวลูเซงเชียงใหม่จื้อมองตาวtrừ sĩ qua nâng ca dân chân sổ nâng nó cú nhà sai cò chỉ bao cú mà li thả ra xua đa nâng y lo tua y lo y ra qua y ra mò nhà nâng sai cò trên gầu nhớ chẳng mò trái nhá trả còn trái tia cú họ tề thấu bự đế tua lo con chớ họ thon thì có khó mua đà cú hai trâu cò bao hai tia xí nằng nó cú tao cò lại chê cú hà chẳng cho dù trong lệ thấu quan cầu quan thâu nhỏ thả chua phá hay chua giả ê tê lo y nhuận khổ muôn giả thả mò nhẹ lăng thay cò cho cú mù ê cho tê rô hoa cò thia cú ư ê nì tư yua bỏ plu đông cha chỉ bao thả tê chỉ bao tư cho tê mò đơ hoa hồ lư sa sa tuần cho chỉ khá chỉ bỏ kế sĩ ta nhà chính giả cũng nhà lăng thay ở nhà cũng mi nhà lăng thay quan cầu quan thâu nhỏ do có phẳng bao chỉ cho thế cũng mà quan ra xóa đa nâng hai ý ra qua ý ra mò hai ý khó tua trâu ý khó cú mi nhà lăng thay kia trâu có bao hai tia có trái trụ từ nhà cha chế tề thâu nì chỉ qua rong chỉ có chua loi họ thọ tề anh thì qua cú nhà thay tia li dễ đủ có plu to hai trâu có bao hai tia kế qua nằng nhỏ cú hà chẳng cho dù cả xin trong lệ ư cho lu si tha tua chua loi đủ tê y tam ho na có su si cú tua tư chỉ nó nói tê long khâu ra chẳng muốn ra cho lo chua hai tia y cho cú miệng tay cho cò cho cú mu lại nó chê mà qua lu mi nằng lo si lu e cho tê ta kia qua chỉ thắng loi qua nhà lăng thay li cò nó về mua đủ thiệp lu oi tê tu lại chỉ bao nó chê cha qua na mò ni si chê tua lỡ xin đầu cha bê họ nhớ thùng do chỉ nó chê chẳng trâu ra mình tu chỉ bao kia mong xe loa nhủ nhá hai tia tư do mù qua hồ lư nhá lòi bưng đủ chỉ tua ý ta mò chỉ thắng lo do choi không chỉ nhà na ha trùng chỉ bỏ kế nhà lo bao ý nhuận trả rõ
cũng mê nhẹ lòng thái cả thu lại tề nhẹ sĩ rồi có chỉ bao giờ nừng li tu là tròn thiên đạo tề thi thiên ma tề ba chế toàn cho nhàng thái tư mu kia nừng kia cha cha mà cũng mê nhẹ lòng anh thái ta kinh ta sợ lo trái ta bỏ ta cũng mê nhẹ lòng thái đi có nói về mùa đông chẳng thả ho bỏ con nhớ thông lơ tề sai tề lâu chỉ bỏ cha tiền qua trái tu cha có cha chỉ chạy qua lúa li là hòn đầu nhau có thiết cứu nị chỉ bỏ kia lần tư chế nị đa tề lâu tiền đủ ho cú nhớ tư chỉ cho cú lò cho tự linh đầu nhai vì cho cú bỏ xuân chỉ bỏ hoàn trong cú chân khơ công nhau mù tì bao mò tề lâu lỡ chỉ bỏ tư cho mi gì gỡ mò đỡ gỡ si tha mò mi cú mi nhẹ lòng sai quan cầu quan thô nhỏ lo si tao ya có tông thọ cú mu lỡ tù ta tiêu mò cú mi nhẹ lòng sai có mu trong tàn tua khó để chia chia cú đai chia mi nằng nó cú mà li qua ba để chia du lỡ có ba cho tề rau có thiết cú cả thu sở chẳng lo qua cha tề thu lon cha ta tề lâu chỉ bao tề lâu cha chẳng giờ si chế xin đau chế cả thu chỉ đau cả chế có tư mu hai thiết cứ tì thông trâu cho nhà nằng cha đủ ho cú mía sai tề ta kinh đỡ nó lo li li cha đủ tư bún ra tai tề lâu cha tiệt đủ ho mi tu tia nằng nói qua cha mò nó có chám lúa ta qua lúa li có ho mua cú mi nhang đầu tua lon cha tai nhá cha có tông mu kho cứ tì ho mu lá cho nhà nằng cha cú là đa rồi tiền đủ ho cú lằng nhà có chỉ bỏ tư dân đâu bỏ số tù sĩ thông cho cá bỏ đua cho nhà đã bỏ trong này qua nắng sai cú thiệt li qua khơi công trò lo chỉ đã buồn đã cứ ha na ha khó chẳng tiếc gì tư dân nhà nắng sai li có thiệt cú ư sĩ tới mòn đủ chín đã thiệt cho đã thế ni trong lũ mi là sinh lo chỉ xa sau cú mi nhẹ nằng sai cho tao có lo trong cú lợi chê nhớ qua nằng si si nu chỉ si cha si chê tua cho nu lâu mò chuan chữ núa yếu múa y sang lù bao cho lù thẳng chùa bé sốt lao tàu bao hà chun tàu chó bón nhà cừ lú chế xén tu nó mà yếu tàu chén phang chó giống cha chủ là sự cho dung lai cứ yếu lù tụ ua chùa cho tàu tù mò hu hà tàu virus Zika lù chuan tàu tu pon nhà cứ lú chế sang sự tang tọ xén tu mà yếu chùa tu mi nhua nhó cho hú lúp la người yếu mua tính mình sự chen tàu mà trở lệ rang núa nu chế cú tàu mua chó nụ chứa cứ xây chùa kế no căng hầu hú cứ dòกระทรวงสาธารณสุขกูเต่าเต่าต้วนถั่วเต่าฮาลีนัวฮาตาตังชินวนตองดาวขอเชิญมาเนืองลูเห็นมากูจัวมั่วเต้ขอเชิญคือเต็งเต้าเต้เจอวจัวมั่วจอยยงcứ dò dung lai là sựจอยยงcha chủ mà cho dùng núa như do ít cho dùng cứ dùa cho tàu đông tàu họ mò lù chuan tàu bê lù chế ó su lê tùng mò bần sáng tàu khaiเลือดออกha tùng mò khaiปวดข้อยุงลายตùng mòไวรัสซิก้ามาชื่อเส้นเกิงเก่าหยอย้อจวนเดาจ๊อปอนเนี่ยคือลูเจสั่งสื่อตั้งต่อเส้นตู้นมาโยจู่เตาเจ๋งฟังเกิงเก่าเลยอ๋อวิโยฮาตา
ย่อจอยงคือจ่อเตาจ่อกังหม้อหนัวลุดตูป้อนเนี่ยคือรู้เจเซ้งตู้หนูเจหนูยุอวจัวตุมิญัวคือย่อจะหูลูกปลางหนูยัวมั่วเต้งเหม่งเตาอย่างเลคือเถ่ายูเตาตุมิญัวหนูเจยัวอวจัวตุมิญัวรู้ตาหาวยัวมีแหงผิดปกติฮะเกนอลูเรากูยัวผิดปกติฮะหนอเกลูเดาเป้ตุมิญัวกูยัวแก้งกลัวจอมิญัวปกติมาวิเลนเดาจอป้อนเนี่ยคือรู้เจสั่งสื่อตั้งต่อเซ้งตู้หนูเจยัวเตาจิงฟังเกิงเก่าช้อยเจียจอยุงลายเราซื้อจอยงชาจุหลุดตู่อ๋อฮะยัวเตาสังเกตเดาอยู่ทุกแข้งฮะยัวเตาตือกุมั่วอาการไข้เราซื้อเตาป้อลาขอมูลลาทรงอย่างเลอักเสบมออีเจมอมเตาเตป้อยังเตยังเตาเกาทางเกาจูมอตาเฮาหนูเจช่อหลังเตาหลังมือยัวชวนน้อยอีแรงซื้อเส้นยอจอชั่วคือฮูฮาตาไอบูโปรเฟนฮะไดโคฟิเนตแอสไพลีนมาจอชั่วหนัวนือยัวมั่วเป็นสื่ออวดจวมช้างเต่ามาวิเลนเตาโนเจยอมมั่วจออาการหนัวมึงจัวคือชั่วเอเจจอหนูจือคือชั่วปกวดตัวทรงฮาตาปยอเตาใจจอมอคือลูนเตาจอยงชาจุคือตู่ยอหาตามย่อนุเจคือชั่วปยวนแนะนำจะอยู่ใช้ชัวทุกแข่งได้จ้างมาวิเลนเตานุเจมวยจะลูช่างเต่าเลนัวจัวเปจอนน่ะจะคือที่นิ่งจางสวดเล่าเต่าเป้าเลนัวเอเปสวดเล่ายัวเต่าลูชื่อปังจัวตีท้ายจอมอคือลูนเต่าจอยงชาจุ5มาเขาว่างเขาเจตัวทรงชอเจนือซื้อแหงชอเจนือกากาแนงวิยอจอยงชาจุมาเนยย่อจัวเต้ขอเชอคือกากาเต้ขอเชอคือจงฮะยอหาตาหูยูเจละเชื่อยูเจยูจอมัวเตตายเตขอเชอกุนเต็งเตาเล่นุเจยจุเตาชื่อปังจวมัวเล่าปอเจมัวคือตัวจงเอชาเลจุอจัวจอยงนิมุนเด็กไก่จัวหัวมากูมัวจะหลุดทางเลนัวจัวสุดเล่าเตาเป้าเลนัวเอยอหาตาเล่งตือสังเป้าขอเจงเตาตัวนัวนุเจเตาสุต้องมึงเตาจวนเตาจอหนูจื้อกรมควบคุมโรคสายด่วนอีเปล่าเต่าชัวรู้ชื่อเฮาchỉ có cô tia có tia lòng xia mù lù đua tu chỉ là có tia chỉ do cái lũ mùa lo có tia chỉ do sao tu lang lũ có lang mùa do có chỉ mua xia lũ ya chỉ khẽ cũ có bao oan đê nó ê chỉ cho cái lu có lo ê chỉ cho lu có bỏ cái chân chữ li nó giờ hay để có cho tao cũ là kia chỉ cũ nữ cho chỉ chỉ nhỏ lo cũ nhỏ có nhỏ chỉ mua có cũ nó yêu ta nhỏ lên mùa thọ có cháu xia đu xa hai để cũ và cháu khó thứ lại lo khó có họ thì thọ cả lo
cho chi tao có在多只鸟老古鸟鸟高要寂寞高古那有我的鸟来我讨个草我写路在的古我草好的来了讨个好的讨个了讨个了讨古鸟古鸟嘛里龙
กูยันจันมากูเปียเราในแสดงน้องกูยันจันมากูหัดยามินสังก็สังกูตัวจ้ากูชิปากแค่เลยตื้อไอ้กูเที่ยวว่าจะวันสหเคก้าว่าจากกูเลยปวดเลยยาเยอะตัวเยอะเชื่อกูไอ้เยอะสั่งเยอะล้วนนะไอ้เยอะเจี๊ยเลยเจี๊ยจีโตเยอะตัวเลยตัวจีโตไอ้กูเที่ยวว่าจะวันสหเคก้าไอ้เลยนะกับปุ่มมือเช็ดในปุ่มมือเช็ดชัวกูเล่นโอกาสเล่นตัวเล่นตรงยากับมือเช็ดในมือเช็ดชัวนะเจกูตัวจ้ากูดันได้ยังแค่ปวดสุดทอตัวก็กูอยู่กับมือเล่นปวดเลยยาไอ้เจเยอะสั่งเยอะล้วนนะเยอะเจี๊ยเลยเจี๊ยจีโตเยอะตัวเลยตัวจีโตจีปากแค่เลยตื้อไอ้ก็ปูเป้าจะก็เป้านี่จีก็มาให้เคกูนะจีกูยันจะให้มูลินาใจ
你呀。这里的羊狗鸟母心头高度八多，好鸟老是狗下狗东家多鸟老好高不高半桌到古八高，好家狗你玩狗玩头中大多都能中我养多。好地里飘多木巴中了海高天空个米中高到这里海瓦罗，好了里大脑米木连龙才么你呀米木连龙才家头高天空弯狗。好玩头鸟米东狗到你还用靠下我落了里闹怒多，好了一旁土高去当鸡骨这个你还早跟着这个你的骨我落，好里乌这骨多我落了里闹早你给点都是从两包落。好里头了个月正个金龙，肚里狗囊到的是说用多，好这个都个这里的都早月跟着早，好你给路中个找你对中单端个你能东弄了弄路呢。好蹦到蹦的了呀，我忙的了东木了多了海东明狗，看到你家还用乱闹几度家还家里家高，好结果这弯狗来弯头到多弯狗弯头背家高木弯它金龙。他肚里骨多了一手心要迷蒙面冷才么你呀迷蒙面冷才鸡笼肚里，他的三十错的高学莫得弄些都走最多。好了，如果去开包一个莫大梦些都走最多去观察一个，好成交高的米糊落多找到干最多我能找高到大年，好比叫声单独人面脑老家高天古爱你我路能要老中度。好的鸟么多了么给了个正举手路线路老多找了路金龙，好多里狗那多木个下了根据中里咕噜面龙在里高，好一家里去鸟头高天古弯高弯头一高去到古这高你还绕。好这样搞的去搞古这个远狗好搞冷两天冷最早，好木若有叫木得多到感动爱最冷肚里姑娘最多，好这家去到搞了我姑娘一家搞鸟木匠中找了到姑为姑家。好里当主木追木托子他的还面还最多叫个木我故事老当主，好那我路能一路的进当干一路老几根几个结果我能，好了长大你中单多路高对个的多了哦呀中专家一个。好结果这对我飞个多了飞点走了东脚落落，
hà là tu kế ni mô tu thầy say ra trong cỏ lời trâu cú xa rồi hà là chỉ xe chỉ nhớ thằng đủ chỉ tu đi đã cũng nó mau nụ hắn hoa tua thơm đã cả tề một phan trái hoa đá tua hoa cho lúa nì dạ ơi nì mong nè lòng say cha tí tu nì sao ra cọ Hello cha ta cú tu sung pa bư li ca lu bông ta lo cha cú chỉ nó cọ hãy lo lu mò tua lo lu cho em mò nè căng mò cọ chẳng qua bao xóa tu tung em tua cha cọ tệ hà mù cú lo qua thấu lu bê hu chỉ đủ trắng tua nè tu đam bon tu em lo qua lu nè hà nhớ mò tu lại mò kỳ đào tí tu li cú lo cầm lùng xe chế chẳng xoay lùng tua họ chỉ quan trái chơi nung chỉ tua nhớ chỉ qua để đi rong tàn tua tu mi nung tệ họ lại nung có gian đòn để lấy lung cái hoa lu nung ta ra nô lo có xe tua họ chỉ tua lu cú cha chỉ nhớ gian đủ thấu quan cầu quan trong đủ chung liệt trọ hắn chỉ đi lo yo còn cho cú chế yo chẳng có chỉ tu đi cú non đỏ ta mau nụ nó tua họ chưa có qua đá tua qua cho lúa tua nhóm ta có thể một phan trái có hay rõ chế yo cú tua họ chỉ cho có mua cú bỏ chế có yo cầu lo có lòng nè cha lòng chỉ cho mua hà lúa tua một khi nhủ cho một đây tua tỏ can tung chỉ tu đi cố ni ra ti tu hà tư tia nhớ cha chỉ tao tu rong nâng tia lo wa cú nhá nhớ cha tao tu tua hà tua ti yo một chàng tung mà lo cho cú pa wa cú trái cú tia li mu hai lòng nè tia lòng họ chỉ cho cứ cho tí tuổi cho có mua ta chỉ lòng tư li cú nó tuổi họ lấy cho bỏ lo tan đủ nó lu nằng trên đi tí rong tàn tua lu gọi họ yo đã cho tuổi cho đoan trai có yo mua có cho cái cú yo mua lại cú cho cái yo mua tệ hà mi tu mi khai tua lo phai đoan trai xa rồi lo cho trên đi chỉ xe tua hà mu cho lo nô tuan thì chỉ nhớ tiền năng nô có tiền cú so tua hà lo vợ tình cả nhà mu ý so tua mua ít chia cũng mua cho cái món xuyên dịp là hai trường xã chỉ tao bỏ khỏi tranh nhớ cho họ luôn nên mua là luôn nông hay tiệt do vì lý cha mua canh chó tí nên là sự canh tu tí nên mua dù cho một trẻ cho u cho nó hai lũ phê hai lũ chỉ rong cho dù ý hiểu dù giả lý dù tí chỉ tao ua giản đỡ lo thầu cao chỉ lên rong cầu nơi đi đỡ nơi chỉ tao ít lũ chỉ đó chỉ li nơi chỉ li đi chỉ tao cao ý giả đó chỉ nhớ cho họ nơi luôn nên li giờ lên đỡ bộ mua cho kệ gian chèn lại cô xã hai cho bé sẽ đào hay tia cho kệ gian chèn này như mua ít chữ nhớ cho họ luôn biết tên nó tên rồi bé chỉ tao bỏ lo nên chỉ tao xài tao hay tia dạng đạo nên chỉ gian chỉnh giờ linh đạo là mua năm tao rau nhớ cho họ bé luôn nên bé mua cho cái món xía là nên chỉ tao xài tao hay tia cho cái món xía đạo nên giờ là hai cho bé hay tia bé sướng đó là cho cái món xía đạo nên cho trong đó ít thứ sư phụ
chỉ用gì ilu shi hảo muốn cho ba áo nợ shi to chỉ một cái hậu đó chỉ do có ô rong sai ba áo nợ dưa dưa ta tờ ta tứ liệt chữ ta lợ nữ nhớ hậu rò do ứ chỉ tua là nữ như shi to shi chén rau shi chén món no nữ tư shi to ông gà ông ngun là nữ tu khen lợ ứ chỉ ta dùng muốn đó lại tờ trà là như shi tờ trà lợ do lên đời yon rong kia hay tia dù do chó sau muốn đó cho áo liệt chữ shi to nè tí dạng rau nhớ cho họcไปluôn nên tình rauไปmua cho kẻ chỉ xia thêm bao tờ để chỉ nhớ cá xả lợ hay tia cho tí nênไปdùng đó là tờ trà lợ chỉ mua ngày giàu rồiไปchoไปlúc phu chỉ theo lúc mênh mỏ muốn đó là shi tờ trà thìไปchỉ nhớ cá xả lợ hay tia cho tí nên đỡ lợi những mua tới mình nhớ cho học là luôn nên lợ cho là cho tới mình mà cho cá lần đó là shi tờ trà xứ dù sao muốn đó là nhỏ ít tế vì hai tia nên chỉ nhỏ rồi dù lúc mênh mỏ theo phu chỉ giả dù uất rồi dù tụ khen mua cho kẻ yên đợi cho tí nên uất thua sai chỉ tàu dù dù giao dù giờ cả chỉ son dù hai tia có cho kẻ trong xia giờ đã chỉ cho cháu xia một cháu có cho kẻ trong xia có uất lúc nên chỉ phá lo luôn gì giả tư giờ lúc họ phía rong giờ uất rồi có mua nhẹ theo vợ mình cả chỉ cho cháu xia một đề tệ ua có in nông tư có cháu chua có cho kẻ bao sủa có mua luôn nên vợ mình thì mua nhia chỉ còn đỡ có thì lì yên dạ lì có chỉ ta muốn đo cho tin nên đỡ si tự trả nè cụ thọ cháu xia cho bé cho lên số tù đời nó của gia chi xảy qua khé lưới rời mua so kể lu và cụ tao mua trao có so kể gió tự mua trao có tan trò và cha nung nó có tiền có shi cho có hay ý lo đỡ cho trẻ gì nó có mua tu cha lời cha có chi gió kia có từ bao tiền có dân lưu cụ chi kia cha có chẳng hạn gì cụ nó đi nung thao mò tương đô ta lên nó có mà có shi cho em có buồn bao tiền như mò cứ shi cho xe hoa tu hay chỉ tao ý lo luôn vì tiền có mà thứ để luôn mà cứ nó những con mơ đôi ý lên từ chỉ bao để tôi yêu chia đôi chúa đến luôn chỉ uốn li đến luôn tu sa sợ kia yêu yo ra thư lộ tuổi chỉ tao có chi vì giờ có lưu xa tự chỉ mua của lời thi sợ yo thọ lo coi yêu chỉ cho lo
có chỉ lu là chỉ tôi cho con mù trời đi có kén trời em muốn trời có tung bao su và tia có hoa chỉ muốn nụ bóng nụ qua mùa
อีจงน่ะจะกูได้นิ่งจางสวดลาวรู้ชื่อหากูตื้ออยู่ตังลาวว่าจังดาวจะเมชัวชัวเล็งชัวตูกือเมลูปังจัวจังกังดูสุต้องจัวฮัลลุมงดาลูเสียงจังไม่ลุนรูย้ออัวพงยูอัวเกเถ่าปีลูจูจัวเถ่าซาวเจกูจวนจื้อเมมเบาเลนัวซื้อเอเป้มังตะกังลูซึ่งจื้อลัวจวนเดินดูสุต้องจัวฮัลลุมงดาลูเสียงจังไม่เถ่าซึ่งจูรู้ชื่อเหอจื้อเต็งจูเจ้าเต็งเถ่ายังจงดูรู้ชื่อเหอเก่าช่างเต็งจูเก่าหยี่เต็งอัวจังดาวย้อจงสวดลาวdạo nó đò đừng nghe đơ si tao y ra nằng lâu ca du đi nó mà sẽ nhớ tầng choa vì do tí tao nó tư chỉ tao có y lo lu rằng sân rằng gì hay lần tôi y ra doa hay loa ca nhá lần tôi thiệt đi cha đau qua lử qua lìa doa muốn thiệt doa lử cho tao để xây qua mùa tu trở lần tu lu nhà xe sao giờ xong nó nhà đò đừng nghe đờ si tao y ra nằng lao ca du li nó có tê chi tao sẽ nhà tầng chúa linh đã có y lo lu chan đủ hay loa ca nhá tòa hay rong rong lần tu kia li chúa tao tu xia can thọ chan thang đủ thiên chúa mu qua lu qua liên thiên tông để xây qua mùa nhà y tu doa trời cô lu xian chơi chỗ lô khó cô y hậu già tu lợi lu hậu trong ổ giờ tu xian chả mà mong xin năng nói còn chỉ bao lúa to ta ra rong chế lúa xa qua đô xa nọ ho rong đi lòng tu đi cô na luôn giờ nhẹ ti luôn chứ chỉ bao hay ra từ lô tơ trong plan chế xe lử vừa chú doa chỉ trong một thác kia trâu lần từ chế doa mu rõ của ý cha kia tu choa hay nhà ý chỉ biết luôn nhà nằng chỉ trong trâu chỉ đồ mà nhà sai đã cả đăng đồ si tao tia nằng nói còn chỉ bao tu xe chả mà mong lúa tao ta ra rong ta trồng lại lúa xa nọ lo xa qua สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 6 นาฬิกากับทิติมาอินกล่ำค่ะโฆษกกองทัพบกปฏิเสธข่าวลือทหารถูกสั่งให้ถอยทัพหลังยึดพื้นที่ปราสาทตาควายและเนิน350อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ ร่วมสังเกตร่วมแจ้งเตือนเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในสังคมหากพบเห็นบุคคลที่มีอาการเปลี่ยนไปจากเดิมพูดจาวกไปวนมาหงุดหงิดง่ายเอะอะอาละวาดทำลายสิ่งของหรือทำร้ายคนในครอบครัวในชุมชนอย่ารอให้ความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆอาจนำไปสู่เรื่องใหญ่ที่เราคาดไม่ถึงรีบโทรแจ้งสายด่วน191ด้วยความห่วงใยจากกรมสุขภาพจิตดูแลจิตใจทุกวัยทุกคนถนนดนตรีไลฟ์เดือนสิงหาคม
พบวงร็อกในตำนาน 40 ปีวิโอลานโปรเจกต์แทนความห่วงใยปรารถนาอย่าหยุดยั้งพลังร็อกร่วมดำเนินรายการโดยมาโนดพุทธานวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกาณห้องออดิทอเรียมอาคารศูนย์ปฏิบัติการถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงกรุงเทพติดต่อเข้าชมฟรีได้ที่ Facebook ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงน้อมนำหลักธรรมอันประเสริฐกลั่นกรองเป็นหนังสือคู่มือชีวิตพร้อมภาพวาดฝีพระหัตถ์4 เล่มได้แก่หลักการชาวพุทธอริยสัจจภาวนาหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์และแนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวังพระราชทานเป็นธรรมทานเพื่อทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาและเป็นเครื่องชี้ทางสว่างแห่งปัญญาให้แก่ประชาชนผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดอ่านได้ที่ธรรมนาวา .netคนไทยรักสุขภาพฟังทางนี้ขอเชิญร่วมออกกำลังกายสร้างสังคมสุขภาพดีกับโครงการแสงดำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติด้วยแนวคิดใหม่ออกกำลังกายเป็นนิสัยห่างไกลสโตรก No Stop No Stroke สมัครได้แล้ววันนี้ที่ wrb11.thai.run ถึง 31 สิงหาคม 2568 มาร่วมกันทำให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันแล้วมาเดินวิ่งปั่นพร้อมกันทั่วประเทศ 2 พฤศจิกายนนี้โฆษกกองทัพบกปฏิเสธข่าวลือทหารถูกสั่งให้ถอยทัพหลังยึดพื้นที่ปราสาทตาควายและเนิน 350 ระบุเป็นพื้นที่ที่ต้องอาศัยยุทธวิธีถอยตั้งรับพร้อมรุกต่อเนื่องจากมีสนามทุ่นระเบิดและการยิงสนับสนุนอย่างรุนแรงของฝ่ายกัมพูชาพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกชี้แจงกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อโซเชียลอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับการปฏิบัติในพื้นที่ปราสาทตาควายและเนิน 350 โดยอ้างทหารถูกสั่งให้ถอยหลังยึดพื้นที่ได้ว่าไม่เป็นความจริงพร้อมย้ำว่าความมุ่งหมายสูงสุดในการปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้คือพื้นที่ภายในแนวเส้นปฏิบัติการจะต้องไม่มีการวางกำลังของฝ่ายกัมพูชาทั้งนี้บริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายรวมถึงเนิน 350 ถือเป็นพื้นที่ที่มีการต่อสู้เข้มข้นและมีการต่อต้านจากฝ่ายกัมพูชาที่สูงมากก่อนถึงห้วงเวลาหยุดยิงฝ่ายไทยพบอุปสรรคคือสนามทุ่นระเบิดจนมีกำลังพลได้รับบาดเจ็บและอำนาจกำลังยิงสนับสนุนที่รุนแรงหนาแน่นมากบริเวณนั้นคำว่าถอยในทางยุทธวิธีเกิดขึ้นได้ในทุกพื้นที่การรบไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ปราสาทตาควายส่วนกรณีที่มีการอ้างถึงชื่อหน่วยต่างๆที่เข้าร่วมปฏิบัติการกองทัพบกขอย้ำว่าไม่เคยให้รายละเอียดเกี่ยวกับชื่อหน่วยที่ปฏิบัติในแต่ละพื้นที่แต่ละจุดแบบเฉพาะเจาะจงยืนยันว่าในหลายพื้นที่จะเป็นลักษณะบูรณาการจากหลายหน่วยเข้าร่วมกระทรวงพลังงานพร้อมเป็นเจ้าภาพการจัดงาน Gastech 2026 สุดยอดงานประชุมและจัดแสดงเทคโนโลยีนานาชาติด้านพลังงาน 15-18 กันยายน 2569 จะเป็นโอกาสสำคัญในการแสดงถึงศักยภาพของไทยในเวทีด้านพลังงานระดับนานาชาตินายประเสริฐสินสุขประเสริฐปลัดกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดงาน Gastech 2026 ระหว่างวันที่ 15-18 กันยายน 2569 ณ ไบเทค กรุงเทพมหานครโดยร่วมมือกับรัฐวิสาหกิจและเอกชนจัดแสดงเทคโนโลยีด้านก๊าซธรรมชาติ LNG พลังงานไฮโดรเจนเทคโนโลยีภูมิอากาศและ AIระหว่างวันที่ 15-18 กันยายน 2569 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมนานาชาติไบเทค กรุงเทพมหานครนับเป็นการกลับมาจัดงานในภูมิภาคเอเชียอีกครั้งในรอบ 3 ปี โดยจะมีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 50,000 คนจากทั่วโลกถือเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรนานาชาติแสดงศักยภาพของไทยและสร้างรายได้เข้าประเทศจากผู้เข้าร่วมงานที่เดินทางเข้าประเทศไทยทั้งนี้การที่ Gastech เลือกจัดงานในเอเชียสะท้อนถึงบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ของภูมิภาคต่ออนาคตของพลังงานโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นหนึ่งในตลาดพลังงานที่มีศักยภาพสูงโดยคาดการณ์ความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติในภูมิภาคจะเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ182ภายใน10ปีปฏิพล สทัพพรหมารายงานอุทยานแห่งชาติเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ประกาศเปิดการท่องเที่ยวประจำปี 2568บริเวณลานกระซิบจันทร์ผาคอยเธอและน้ำตกทานทิพย์ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสธรรมชาติอันสวยงามในช่วงฤดูฝน
นายเสกสรรเที่ยงพรับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าอุทยานแห่งชาติเขาค้อได้ประกาศเปิดพื้นที่สำหรับการท่องเที่ยวและพักแรมในช่วงฤดูฝนประจำปี 2568 ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไปหรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางนี้เพื่อให้ประชาชนผู้สนใจหรือนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนและสัมผัสธรรมชาติอันงดงามสดชื่นในช่วงฤดูฝนได้อย่างปลอดภัยสำหรับพื้นที่ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าพักแรมและท่องเที่ยวได้แก่บริเวณลานกระซิบจันทร์ผาคอยเธอและน้ำตกทานทิพย์โดยอุทยานแห่งชาติเขาค้อได้ดำเนินมาตรการด้านความปลอดภัยและจัดเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการพร้อมทั้งขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวในการปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่และข้อกำหนดของอุทยานอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยและเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่อย่างยั่งยืนเพลินจิตสวนศิลป์พงศ์สวท.เพชรบูรณ์รายงานจบข่าวทิติมาอินกล่ำอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 7 นาฬิกาค่ะวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลรากฐานสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจที่เหนียวแน่นของคนไทยในเวลาที่เกิดวิกฤตทางการเมืองพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวก็ทำให้เกิดความสงบและช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9พระราชทานให้กับคนไทยก็ทำให้ผู้ที่น้อมนำมาปฏิบัติมีภูมิคุ้มกันและไม่เกิดความเสียหายพระปฐมบรมราชโองการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงห่วงใยราชเสมอสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติฝนตกหนักน้ำท่วมภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวได้ก่อนน้ำมาเตรียมตัวให้พร้อมเก็บของสำคัญขึ้นที่สูงเช่นเอกสารสำคัญเงินสดและสิ่งของจำเป็นอื่นๆและถ้าหากบ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยงให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดเตรียมไฟฉายแบตเตอรี่สำรองวิทยุสื่อสารและยาสามัญประจำบ้านไว้ให้พร้อมและอย่าลืมตรวจสอบเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุดด้วยขณะเกิดน้ำท่วมอย่าเดินฝ่าน้ำที่ไหลแรงหลีกเลี่ยงการสัมผัสกระแสไฟฟ้าและหากต้องอพยพให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเมื่อภัยผ่านพ้นตรวจสอบความเสียหายของบ้านและทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วมเตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึงเราจึงจะปลอดภัยด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีค่ะจากไหนครับคุณคือผู้โชคดีที่ได้รับเงินสด1 ล้านบาทแต่ต้องโอนค่าธรรมเนียมมาก่อน 5,000 บาทนะคะหลังจากนั้นทางเราจะทำการโอนเงินกลับไปให้ค่ะจริงเหรอครับงั้นเดี๋ยวผมโอนค่าธรรมเนียมไปให้นะครับขอเลขบัญชีด้วยครับได้ค่ะคุณโชคดีมากนะคะรีบโอนค่าธรรมเนียมมาก่อนได้เลยค่ะหยุดก่อนนายจะเชื่อจริงๆหรอนี่มันหลอกกันชัดเลยฮะจริงเหรอหลอกยังไงอะนั่นสิเธอลองคิดดูสิว่าเราจะได้รับเงินล้านจากอะไรล่ะในเมื่อไม่ได้ไปเสี่ยงโชคหรือลุ้นรางวัลอะไรเลยจำไว้ไม่มีใครให้เงินเราฟรีๆโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอกนะแถมยังให้โอนค่าธรรมเนียมไปให้ก่อนอีกคุณคะเราไม่ได้โกงนะคะโอนมาก่อนเดี๋ยวพิสูจน์ได้ค่ะไม่เอาละผมไม่เชื่อไม่โอนไม่คุยด้วยละกลโกงมีทุกที่จำให้ขึ้นใจอย่าเชื่ออย่าคุยอย่าโลภอย่าโอนด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
เสียขวาเปล่าขวาอามาซาอาวลิซุงโอโดดเจอตัวขวาไปแล้วอาวลิซุงโอปากกากุงโอมัญญาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ว่าดางาวิทยุว่าดูจังหวัดเฮยยี่ระบบยา AM ยี่ความถี่ยาติตูลี่ยาฉีดสืบถูกขึ้นกว่าดูจับอาทิตย์ทาวระบบไลฟ์สดไง Facebook ยี่เพจเฮยสวทเชียงใหม่ AM 1476กิโลเฮิรตซ์ที่ได้บูญาเฮยดูหลังงองาในแนวยาชมโมควานีจิโมว่าเฮอถือว่าด้วยงาอาทินีที่โมล้อมันยาหนีโมควานีสามโมที่ยีมาหนีควาด้วยในแนวถือว่าที่โมล้อถือว่านาที่เนียควานีนาเนียเซอที่เรียนดงโออาทินีที่ถือมาปีมาแช่งายาบ้างโงมันยาเฮอปีควาเอาการเล่นพนันเอาตุเชียงโงมันยางัวจืดว่าทำมาเอาสิ่งนี้คนนี้ว่าเบียมางัวผีเลี้ยมังการสูญเสียมัง50เป็นไงงัวจืดยูที่มางัวเป็นยาเสียสัตว์งัวเอาลูกผู้หญิงชื่อว่าเอาจะสักจะมาเฮที่เบียผีเลี้ยงัวที่เลี้ยคือมือเลี้ยไม่ใช่ไงอะไรก็มือเลี้ยอะไรก็เบียไม่ใช่ไงเอาตัวเชียงงัวเป็นยาว่าคือกันยาไม่เฮเอายี่แม่เลี้ยงไปคืองอฟูว่ามาจูไปคือกวางว่าทางว่างอกูเลยไปคือสวนลีดูมาจูไปคืออาวูมีชาจัวมีชาวัวโลจัวโลวัวมีจัวมีวัวงอทำมาคือหนึ่งยุติเสียสัตว์งออาวูผู้จัดชื่ออาวูจะสึกจะมาคือที่ลีผีไปเสียงนี่มาถึงมางอเป็นยาเสียมิดอาวูเบลช่างมองบางคนมันยังไงเอาตูเชียมาการเล่นพนังยังมันยังไงแต่มาคือปีขวานโนฟุ่มหมอนจุบะคืองอโนจุดแพ้เชโนเสียหัวเชโนปะเทียจุบะคือแต่มาคือเนี่ยทำลายไงสร้างความสัมพันธ์งอแต่มาคือเบียนหน้าไปเฉยไงโนจุดแพ้จอมาคืองอจุดแพ้มาโค้งมางอทำร้ายจิตใจมาถึงงอความสัมพันธ์คือเบียก็ไปเฉยไงโนฟุ่มบอกงอคืองอคือทินดาเลี้ยมันลี้งอมาเลี้ยงสาเหที่อีสิทธิ์ของว่ามาคือจ่วยไงอันนี้พอสุดท้ายคือแล้วคือยีบวอพอเขาช่วยมันช่วงงอเนี่ยคือตัวเชื่อเนี่ยคือพอใจแบบไงแต่มาคือความสัมพันธ์งอเอาสุดแพ้วัวเชื่อความวัวงอเอาประเทศโซกันที่มาเบียร์ก็ไปถึงไงสามารถถึงมางอมันยาเสียจิตไงสุขภาพงอไปใช่ไหมคือไงเอาการพนันตัวจะมาคือกันย่างงอมันยาบอกว่าไปคือวัวคือมีความเครียดงอความเครียดตัวงอวิตกกังวลกูเลยทีเลยซอผัดเดือดกูเลยเงาคือบ้าหาสุขภาพจีคือขึ้นยาแย่ไปถึงไงความเครียดคือตัวอย่างไงโนฟูบัดแต่ละคือบอกว่าโอ้เสียสู้โหเลยดวงซึ่งว่ากูเลยทีเลยไปดูเจ้าคือไงคือดูเจ้าเขาบ้าเขาดูน้าบ้าคือสุขภาพจีคือเบียร์ก็ไปไงมาคือถึงมางาลีมาถึงมังโงบัญญาเสียรู้ไงมาซึ่งบัญญาเบียร์ก็งอชอบว่าเบลเชมองว่ามีการสมาชิกอาทินี้การเล่นพนันผ่านระบบเว็บไซต์การพนันผิดกฎหมายยังมางที่ก็ถือว่ามีเอาเวลานี้สมาชิกสมัยยังงมีส่วนโลดที่เรียกกุลียงอันว่าสมัยยุบเฮเอาละหับผ่ามาคือสุดหัวเตะสุดอยู่มันก็ชื่อเอาข้อมูลมาเตะยังกว่าสุดหัวสมัครงอกู้เงินยังมาดูงอมีอะไรน่าเสียของไงที่เป็นอย่างเอาข้อมูลสุดเตะเอาละหาสุดเตะไปเฮงเอาข้อมูลข้อเงี้ยว่าสมาชิกว่าอย่างสุดหัวอยู่ไปเฮสุดท้ายแบบเอาเฮหมออยู่ชิงว่าผู้บ่าวเฮที่เรียกผีมาเหมือนกันผู้บ่าวผีเรียกเหมือนกันนู้นว่าสุดหัวเอาสมาชิกว่านี้ว่ายากกับพนักงานเว็บไซต์ว่านี้ถือว่าผู้บ่าวกู้ยังมาคือตัวเชิงที่มาเขามาซื้อเป็นอย่างคือเบียร์กับบางงานชิงงานมาคือจำมองว่ามาถึงมังโง่เป็นยาติดคุกคูเบบิวไปเลยชัวร์ยี่กันยาสูมาแบะกว่ายี่วูสูสุดแล้ววูแต่ละยี่กับพนักงานยังจะมังที่ถึงมังโง่เป็นยาคือผู้จัดกว่ายี่จัดงานอยู่สูยี่จัดงานยี่คือเปิดบ่อพนันยังมังยิงสุรักขุดได้ทีกับพนัยยะมังมันมีความผิดตามพรบ
การพนันพศก็คือพศ2478ไงมาตราที่12ไงจำคุกไม่เกิน2ปีไงอันที่คือปรับไม่เกิน 20,000 บาทไงมันก็จะคือทำปรับทันจัดที่เรียกไงช่องไงมันคือปีขวัญโนการย่ามันก็จะคือโนสุรักคู่แต่เนี่ยการย่าจะมางอนมันก็จะโนพูดจัดยังมาไงปีขวัญเอาพับทำผีก็คือจำคู่ยาช่องไงปีขวัญคือยี่กฎหมายมันซึ่งทำความผิดซ้ำก็ยืดโชว์ยืดเบอร์เงาคือสุดท้ายคดีที่แย่ช่องไงอาจจะเป็นอย่างคือมันคือไทยเย่ไงการพนันยังมันไม่อย่างไงตูเชียมันไม่อย่างคือมาฆ่าช่องไงเอาจะขวากันเนี่ยก็คือหนีขวากันเนี่ยใช่ไงหนีขวากันเนี่ยก็คือซาขวาด้วยซาขวาเป็นตัวเลี้ยขวาด้วยไงยูแทงงูเป็นเนี่ยสุดท้ายว่าจะเห็นไงดูกันโอ้อามีว่าคือหนีขวาตัวเขามีว่าซาขวาเลี้ยขวาแบบคือโน่แต่ที่สวยสิขวาไงอาจจะเป็นอย่างการพนันมันก็ไม่อย่างคืออันนี้อย่างคือผิดกฎหมายพยายามของมันอย่างคือมีความเสี่ยงตัวช่องง่าถ้าช่องไม่หิ้วงอติดคู่ยาอาทิตย์นี้คือนุ่งภาวะคือเบียร์กัดงออาทิตย์นี้คือโนผู้จัดคือกูแล้วงอโนซับซีคือเบียร์กัดช่องไงโลจัวแบบคือโลฟูจางไงแต่ก็ตัวแบบคือยี่พัดจุแบบงอติดพนันแบบคือหิวจารงอจับฟูจารวชิจหิวจะยังไงช่วงเขาว่าไงมาคือยาทีนี้พยายามเป็นยังไงถ้าเย่ช่วงเขาไงมาคืนหนาแบบคืนหนาก็การพนันผิดกฎหมายยับยั้งคือมาฆ่าช่วงไงพาซูมุลเวคือเลี้ยคือติดคู่ยังไม่ยังคือมาเปียวหัวมาช่วงไงมาคือทีนี้ปีมาทีนี้สุดจริงเช่าช่วงนั้นไงที่บ้านผมไม่ยังไงมาสามกว่าจะคว้านางทำกว่าในนักการยากหรือบอกคว้าจะคว้าช่วยเหลือคว้าช่วยคว้าว่าSemua tiro, ramami do mami, alivese nunte fuke balase. Inalo besu nisho, wanu ni tenu selo, romi ni temo chichi, gulio wa. Nini dia semua tiro. Tiro leve, aleve sente mille di da se, mille che mado, mille che mado, tiro leve, mille che mado, non è di meno. Mother
ชอบว่าจะที่รองามียังมีเจนเจลาโลอันนี้เป็นสนุกแต่ดีเลยเกิดอะไรมีเล็กมาดาวที่โลละเล่มีเล็กมาดาวเธอเธอนูเลงว่ามือมาได้เบเจมาที่นี่ดูกูมาได้กูรู้ยิ่งนูที่เคยสุดท้ายเป็นสุดมาที่สุดสุดในบุกูกูดงว่ามาจกูเธอเบคดิจามที่มือปีละจินกูมีบีวาโลที่ยืดจาที่ยาบีจียาจีสุโลชิลาเธอเธอนุ่งแรงว่ามูมาดาเบเตมาที่นี่ดูกูมาดาคูลูยิงลูตีเคยสุดท้ายเป็นสุดมาที่สุดสุดในบุคูว่าซาเมื่อเตมาที่เลมูมาที่สุอาเกนิสาโกจึงมือมาคูว่าเธอจะจิเลเลสุดาเตที่เธอนี่มากูดงว่ามาจ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติงาประกาศแจ้งเตือนจามโมไปถึงอามาสัญญาตโนแบบปุจจามังก็ไม่ใช่คือหลัดโชมาคาติภูมาเอาแท่งของเขาแบบนี้คือกลุ่มมิชาชีพตรงอแก๊งคอร์ซินเตอร์ภูมางายากมาสากว่าคือยีจามังโงเป็นยาเอามาสาเอารัฐบาลฟูบาดิจิทัลมาไงทิ้งบะแจกเป็นยังไงเอาละเอาโทรศัพท์ของแนวข้อความสูฟลาเตียงการสอบว่าคือโทรฟลางอเมียยิงเป็นยาโทรศัพท์ของแนวข้อความ SM มาไงสูฟลายาสูฟลามังโงเป็นยาคือกว่ายิลิงคือตาสูฟลาสิงไงเอามาสัญญารัฐบาลความเยค่าเลืออยู่มันจะคือนูญาผู้โชคดีนูญามีสิทธิ์รับเงินงอดิจิทัลทีมุบาจากรัฐบาลเป็นยังไงที่บ้านของมันจะเฉาะของงายาบ้านมันจะคือเอาหวานมาข้างงาถาดใจร้อนยิ่งไปถึงงาเอาเตือนเตี้ย
ใจร้อยยี่สิบเฉลี่ยกว่ากูเงี้ยมาคือจะใช้กูอีเลียวยิ่งแต่มาถ่ายยี่เบ้งอ่ะมาญาเจนตีเวลาชงงานมันจะคือรัฐบาลควายยิงอ่ะผู้บาดเจ็บมันงาอามุสาของมันจะคืออามุสายี่ตัวบ้าคือว่ารัฐบาลยาผู้บาดที่มันบาดเจ็บไปยังอ่ะอันนี้บ้าคือดับชั่วโมงข้าวสมมติคือไงคือสถานการณ์เรื่องเงินดิจิทัลมันไงแต่ละเงี้ยรัฐควาที่คือราชไงงงหนึ่งเงี้ยเจ้าหน้าที่รัฐบาลกระทรวงการคลังอ่ะอามุสานี่ได้ผู้บาดที่มาที่มันบาดเจ็บละที่เป็นยังไงเอาข้อความมาเอาโทรศัพท์คนนี้ส่งฝรั่งอ่ะอันนี้เป็นแต่การถอนยาคือรัฐบาลเขายังเกี่ยวฝรั่งห่อเป็นยังคือกว่ามาซ่อนยังก็มากูยังที่ช่วยดื้อยังกว่านี่จะมาหัวเป็นยังอันตรายยากขึ้นยังมีเชี่ยชงอ่ะนูพัดนี่ดื้อยังเป็นยังปีขวานนูบัญชีว่าผู้บ่าวยังบาดได้เฮงแก่นูยี่แอปพลิเคชันก็พอดาวก็คือสุพิยาชื่อเตะอยู่ไงที่มันคือก็เราก็ประกาศอย่างไงอันนี้ก็คือมาใส่คือเรื่องสถานการณ์ว่าเอารัฐบาลเขายังผู้บาดถึงผู้บาดแจ้งมาพูดดูไงยากคือทำมาแต่ละนี้เอาแล้วแต่ว่าคือหลายสิ่งของงานอาจจะเป็นอย่างคือมาคือจามโมบางอย่างของงานอาทิตย์บางบางอย่างในฟลามังโงบางอย่างเปียกขว้างเอาโทรศัพท์คนได้ว่าข้อความSA พอดูแล้วบางอย่างคือยี่วุฒิมองบางอย่างคือบางคือถ่ายนี้ดูเย่บางอย่างของงานพานี้ดูยังบางอย่างถ้าแสดงว่าแบบช่วงนั้นพานี้ดูอย่างคือติดกันตัวบางอย่างบานลีบานเอาบางอย่างคือเอาวันนี้ดูยังว่าเอาโทรศัพท์ก็ถูกให้มาคือตัวสิ่งแต่การทำว่าวันนี้ดูยังยาวแล้วว่าสแกนเคียวค่อยยิ่งมาคือตัวอันนี้ตัวสิ่งของว่ามาคือจำมงถ่ายนี้ดูยังคือพอเข้ามันจะคือวันนู้นข้อความพอดูแล้วมันจะคือส่วนผู้บ่าวลิชิเกอคือลิชิแจคือถ่ายนี้ดูยังมาคือมาสับคือกลุ่มมิชาชีแก๊งคอนเซนเตอร์มาคือเทียงที่จะคอยยังคว้าจ้างที่บ้านผมไม่ยังชอบของมาคือขึ้นยาจำหมดตัวแบบเช่นปีว่าโนวัยแอดอาชีพมาดาวน์โหลดยาคือติดตั้งยาคือผมไม่ยังคือกว่าดาวน์โหลดจาก Google Play Store บางชื่อคือแอป Play Store คนยี่ดาวน์โหลดยูเฉยแบบเช่นถ้าข้ออย่างบางงานวันนี้ไม่ได้แบบว่าแต่นี่ดาวน์โหลดยาไม่ยังคือไม่ยังคือเมียนี้ไม่ยังคือแอดยี่ปองตัวยากลุ่มมิชาชีแก๊งคอสิเตอร์ถึงมาชาดามาเป็นทำไมว่าพัดยี่ตลอดยังโง่เป็นยังเฉพาะไงยี่วุฒิแถงก็ไม่เคยนั่นแหละยี่อาชีพไม่ยี่นี่ขวาตัวขวาอาชีพไม่ยี่อะไรลี้ขวาหัวหักกับพวกยังเป็นยังคือนึกข้อมูลหรือนึกบัญชียาพิอาเซ่ไงยาพิอาแฮดเวียชไงที่เป็นยังคือมาคือจามโมไงเฉพาะไงนุทรสวะอาชีพมาติดตั้งเยอะคือสู้กับตัวนี้ทำไมเนี่ยสมังงอมาคืองแต่กับกูนี้แต่กับใจนี้เป็นสิ่งของที่นี่คือถ้าช่วยนั้นไปเที่ยวนึงสู้สิ่งข้อความมาสู่ฝรั่งคือปีขวานนุ่ยผู้โชคดีหรือนุ่ยกุลีที่เรียกว่าเป็นยังไงคือตื่นเต้นคือเปลี่ยนเป็นยังไงใจเราอยากที่จะนี้หรือจะมาคือถ่ายยี่เป็นสิ่งสิ่งที่มาส่งฝรั่งคือจู่ดูใจเนี่ยจู่ตัวนี้คือยี่เป็นสิ่งของมาสับคือกลุ่มวิชาชีพผมอยากที่สิ่งของนี้เวลาส่งฝรั่งเนี่ยเวลานี้ดูเนี่ยเอาไว้ข้อมูลส่งมาจะบันเชื่อจะเพียกูดูยังมาคือจวงมาคือจามโมงสิ่งของมาคือยามาสถานการณ์ทางหลวงคือที่ประกาศแจ้งเตือนที่ดีใจสิ่งของที่แบงโงปัญญามารายการดิสงโงดูจำมายี่เวลายี่จีกูเลยจ่อเสียความนี่แน่ท่าวิทยุให้นาจาโซไลฟ์โซให้ตื่นสุดก็คือโมเสียความว่าคือจะชีดมาพอจะชีดว่าคือไม่ว่าจริงที่นี่ก็ที่นี่ว่าคือด้วยคือแล้วก็เยอะคือการข้อความกุยจริงที่แบงว่ามันยาจ้าที่มลวนี่มัวขวานี่สามมัวตัวความมัวแหละขวาที่เป็นยังไงเสียว่างทัศน์นี่นะที่งอขวาสวัสดี
的你是天涯托过我发誓铁挂我谢谢你生你我和我撒茄子花一朵花来花撒花也难忘来月你是我我的撒茄子花一朵花来花也挂朵花来月的谢谢你呢你我和子花来月你子花来月的毛三呀我别拿我的个来快的嘛三爷子来月的嘛三爷子谢谢你呢你和三年我去断也别走老三年也奇妙多情了你是我的反应多别在发现天面ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้รัฐบาลเดินหน้าใช้กลไกเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมย้ำท่าทีของไทยยึดมั่นกติกาสากลและความจำเป็นต้องตอบโต้การโจมตีไม่เลือกเป้าหมายของฝ่ายกัมพูชาเพื่อปกป้องตนเองอย่างเหมาะสมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติกำชับให้พื้นที่4จังหวัดริมแม่น้ำโขงเพิ่มมาตรการรับมือระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นกลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซาประกาศจะยอมปลดอาวุธหากมีการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ที่มีอำนาจอธิปไตยโดยสมบูรณ์ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซีย3-1 เซตคว้าชัย2 นัดติดในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง
CV League 2025 ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวรัฐบาลเดินหน้าใช้กลไกเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมเน้นย้ำท่าทีของไทยที่ยึดมั่นกติกาสากลและความจำเป็นต้องโต้ตอบการโจมตีที่ไม่เลือกเป้าหมายของฝ่ายกัมพูชาเพื่อปกป้องตนเองอย่างเหมาะสมพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าพลเอกณัฐพลนาคพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ทำหนังสือตอบรับการให้3ประเทศได้แก่สาธารณรัฐประชาชนจีนสหรัฐอเมริกาและมาเลเซียเข้าร่วมสังเกตการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC ที่ประเทศมาเลเซียโดยระหว่างวันที่ 4-6 สิงหาคมนี้จะเป็นการประชุมฝ่ายเลขานุการเพื่อเตรียมข้อมูลประเด็นหารือและงานด้านธุรการสำหรับการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยซึ่งจะเป็นเรื่องที่สืบเนื่องจากการหารือระหว่างผู้บังคับบัญชาหน่วยทหารทั้ง2ฝ่ายสำหรับการประชุมหลักจะเกิดขึ้นในวันที่7สิงหาคมโดยมั่นใจครั้งนี้เป็นการพูดคุยกันในระดับนโยบายและไม่กระทบหลักการหารือทวิภาคีเจ้าหน้าที่จำเป็นเราต้องเตรียมข้อมูลอย่างละเอียดแล้วก็รัดกุมมากๆสำหรับการประชุม GBC ครับคือตอนนี้การประชุมเนี่ยขยายเวลาออกไปเป็น 4-7 โดยวันที่ 4-6 เนี่ยจะเป็นการประชุมของฝ่ายเลขาร่วมนะครับทั้ง2ฝ่ายจะมาคุยกันแล้วก็เพื่อเตรียมข้อมูลในการหารือในวันที่ 7 จะเป็นการประชุมหลักโดยจะมีทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเราครับไปร่วมเป็นประธานกับฝ่ายกัมพูชาครับเพื่อจะได้มาคุยกันว่าประเด็นหารือแล้วก็ข้อเสนอข้อพิจารณาต่างๆเนี่ยจะมีเรื่องอะไรกันบ้างครับขณะที่กระทรวงการต่างประเทศมุ่งมั่นย้ำท่าทีของไทยเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาต่อที่ประชุมนานาชาติโดยนางครองคณิตรักเจริญอธิบดีกรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศนำคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมการประชุมเฮลซิงกิบวก50ในกรอบองค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปหรือ OSCE ณ กรุงเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์ระหว่างวันที่31กรกฎาคมถึง1สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมกล่าวถ้อยแถลงย้ำท่าทีของไทยเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าไทยยึดมั่นในกฎบัตรสหประชาชาติหลักมนุษยธรรมสากลและหลักการของพระราชบัญญัติเฮลซิงกิฉบับสมบูรณ์อย่างไรก็ดีการโจมตีด้วยอาวุธปราศจากการยั่วยุและไม่เลือกเป้าหมายของกัมพูชาได้ก่อให้เกิดความสูญเสียต่อประชาชนและความเสียหายต่อสาธารณูปโภคของไทยทำให้กองทัพไทยมีความจำเป็นต้องดำเนินการตอบโต้ฝ่ายกัมพูชาเพื่อปกป้องตนเองอย่างเหมาะสมตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศรวมถึงพันธกรณีภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงและพร้อมใช้กลไกหารือทวิภาคีที่มีอยู่เพื่อแก้ปัญหาต่อไปสอดคล้องกับนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก.ยืนยันว่ารัฐบาลไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินหน้าบทบาทของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องเพื่อสื่อสารข้อเท็จจริงและแสดงท่าทีอย่างตรงไปตรงมาต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมใช้โอกาสขยายความร่วมมือด้านความมั่นคงของไทยในระดับภูมิภาคอาทิการต่อต้านการหลอกลวงทางออนไลน์ความมั่นคงทางไซเบอร์การต่อต้านการค้ามนุษย์การจัดการชายแดนความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมปฏิพล สถพรหมารายงานส่วนกรณีที่พลเอกรังสีกิตติยานทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจอ้างข่าวว่ามีตัวแทนของรัฐบาลโทรศัพท์ไปสั่งการไม่ให้เกิดการปะทะตามแนวชายแดนเมื่อวันที่24กรกฎาคม2568ที่ผ่านมานั้นพลเอกณัฐพลนาคพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวยืนยันว่าในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงในฐานะผู้อำนวยการสบทก.ที่ตัดสินใจในการบริหารสถานการณ์พื้นที่ชายแดน7จังหวัดยืนยันว่าไม่มีการกระทำตามที่บุคคลนี้ได้กล่าวอ้างอีกทั้งยังไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องไปสั่งการซึ่งฝ่ายความมั่นคงรวมถึงส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและกองทัพทำงานเป็นทีมไทยแลนด์อย่างมีเอกภาพในการปฏิบัติภารกิจครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของชาติไทยอยู่แล้วรัฐบาลจะเร่งเยียวยาผู้สูญเสียและทำให้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดนายประเสริฐจันทรารวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE กล่าวว่าจากการติดตามสถานการณ์และให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวานนี้
ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรวบรวมเอกสารของผู้ประสบภัยที่เหลือให้ครบถ้วนติดตามการเบิกจ่ายอย่างเร่งด่วนทั้งนี้ยืนยันรัฐบาลให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของประชาชนและต้องการให้สถานการณ์กลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดนอกจากการเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วรัฐบาลยังมีมาตรการเพิ่มเติมที่จะออกมาในไม่ช้านี้เพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูความเป็นอยู่ของประชาชนในทุกมิติในระยะเร่งด่วนรัฐบาลจะให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูและซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับความเสียหายอาทิถนนสะพานโรงพยาบาลโรงเรียนและแหล่งน้ำพร้อมทั้งเร่งดำเนินการติดตั้งอินเทอร์เน็ตให้กับชุมชนในพื้นที่เพื่อสนับสนุนการเข้าถึงข้อมูลและบริการของรัฐนอกจากนี้ยังมีมาตรการส่งเสริมอาชีพและสนับสนุนการเริ่มต้นธุรกิจหรือเกษตรกรรมใหม่สำหรับผู้ที่สูญเสียรายได้ก็ได้สั่งการให้ทางจังหวัดได้เร่งสำรวจในเรื่องความเสียหายเพื่อรัฐบาลจะเข้ามาช่วยเหลือโดยเร็วอยากเห็นพวกเรากลับบ้านกลับช่องก็ฝากท่านผู้ว่าและก็ทุกท่านที่เกี่ยวข้องได้ดูแลพี่น้องประชาชนขาดเหลืออะไรที่ต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือนะครับรัฐบาลยินดีที่จะเข้ามาทำทันทีสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติส่งหนังสือด่วนที่สุดซักซ้อมความเข้าใจหน่วยบริการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรื่องการเบิกจ่ายชดเชยเพื่อดูแลสิทธิบัตรทองในพื้นที่เสี่ยงภัยจากสถานการณ์ไทยกัมพูชาและพื้นที่ประสบอุทกภัยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและประธานคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบอร์ดสปสช.เปิดเผยว่าได้มอบให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ทำหนังสือด่วนที่สุดเรื่องซักซ้อมทำความเข้าใจกับหน่วยบริการในการเข้ารับบริการและการเบิกจ่ายชดเชยค่าบริการสาธารณสุขในสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาหรือสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือไปยังหน่วยบริการรวมถึงทำความเข้าใจกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ในพื้นที่สถานการณ์ให้บริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นหรือกปท.เพื่อดูแลประชาชนในพื้นที่เสี่ยงได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพซึ่งจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ป่วยที่จะต้องได้รับบริการรักษาพยาบาลต่อเนื่องโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมในส่วนผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงที่ไม่สามารถรับบริการได้ตามแผนการดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงรายบุคคลขอให้อปท.ที่บริหารจัดการบริการดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงรายบุคคลจากงบประมาณในกองทุนกปท.และหน่วยบริการที่ดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงสามารถเบิกจ่ายชดเชยค่าบริการจากสปสช.ได้โดยขอให้หน่วยบริการยืนยันตัวตนผู้เข้ารับบริการโดยคำนึงถึงความสะดวกแต่หากยืนยันตัวตนไม่ได้เนื่องจากสถานการณ์รุนแรงก็ขอให้แจ้งความไม่สะดวกเพื่อให้ดำเนินการเป็นรายกรณีได้นฤมล อุดมพรรายงานกระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาแบบครบวงจรพร้อมเร่งหาตลาดใหม่บรรเทาผลกระทบให้แก่ผู้ประกอบการรายย่อยและเกษตรกรจากกรณีที่สหรัฐเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าไทยอัตรา19%นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่ากระทรวงพาณิชย์ได้ประเมินผลกระทบจากการเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าไทยจากสหรัฐในอัตรา19%จะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยอย่างแน่นอนโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อยและเกษตรกรต้องวิเคราะห์ผลกระทบเชิงลึกกันต่อไปแต่เนื่องจากยังอยู่ในอัตราใกล้เคียงกับประเทศอื่นในภูมิภาคทำให้ไทยยังสามารถแข่งขันในตลาดสหรัฐได้ซึ่งกระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาแบบครบวงจรหรือ One Stop Service บูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นธนาคารและเร่งจัดหาตลาดใหม่เพิ่มเติมและเดินหน้าเจรจาความตกลงเขตการค้าเสรีกับภูมิภาคอื่นๆส่วนประเด็นการยกเว้นสินค้าเกษตรกับสหรัฐจะทำงานร่วมกับหอการค้าเพื่อทำความเข้าใจกับเกษตรกรเพื่อให้มั่นใจว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือและสนับสนุนที่เพียงพอรวมทั้งมุ่งเน้นการลดต้นทุนการผลิตสำหรับภาคเกษตรกรเช่นลดค่าปุ๋ยและวัตถุดิบอื่นๆต้องลดต้นทุนการผลิตอันนี้ผมยืนยันเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรต้องลดให้เขาเพื่อที่จะแข่งขันได้คือเราเจอภาษี 19% มันก็ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วแต่จะให้เขาอยู่ได้ต้องลดต้นทุนการผลิตลงไปให้เขาอยู่ได้อันนี้คือสิ่งที่คุณสมฤทธิ์จะต้องไปดำเนินการตรงนี้นะครับแล้วก็การหาตลาดใหม่ๆนะที่สำคัญนะเราก็มอบให้ทางทูตพาณิชย์ไปดูตลาดทั่วโลกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวด้วยว่ารัฐบาลตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและพร้อมเดินหน้าแก้ไขในทุกมิติ
ภายใต้หลักการคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนเกษตรกรและผู้ประกอบการเป็นสำคัญศัพทวีศรีวิบูลย์รายงานคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติกำชับให้พื้นที่4จังหวัดริมแม่น้ำโขงเพิ่มมาตรการรับมือระดับน้ำแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติกล่าวว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้รายงานผลการลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์น้ำใน4จังหวัดริมแม่น้ำโขงประกอบด้วยนครพนมหนองคายมุกดาหารและบึงกาฬพบแต่ละจังหวัดได้เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำตามแผนที่วางไว้เป็นอย่างดีจึงได้สั่งการให้เพิ่มประสิทธิภาพการเตรียมพร้อมในด้านต่างๆให้ดีขึ้นรับมือกับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงถัดไปเนื่องจากยังอยู่ในช่วงฤดูฝนทั้งการเสริมเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำในจุดต่างๆเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำรวมถึงการพิจารณาแนวทางปิดกั้นลำน้ำสาขาที่มีความเสี่ยงได้รับผลกระทบจากระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่หนุนสูงขึ้นรวมทั้งให้เฝ้าระวังแนวกั้นน้ำชั่วคราวที่ได้ดำเนินการแล้วให้มีความมั่นคงเพื่อป้องกันพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเตรียมพร้อมทรัพยากรทั้งเรือท้องแบนเครื่องสูบน้ำและชุดปฐมพยาบาลพร้อมจัดชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าช่วยเหลือและอพยพประชาชนได้ทันทีรวมถึงการใช้ระบบแจ้งเตือนภัยเช่นเซลล์บอร์ดแคสต์ควบคู่กับช่องทางอื่นๆเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและทันสถานการณ์และให้ใช้ศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราวในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยลุ่มน้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดหนองคายเป็นศูนย์กลางบูรณาการข้อมูลสถานการณ์น้ำและการประสานงานร่วมกับสปป.ลาวอย่างต่อเนื่องพร้อมกันนี้ยังได้สั่งการให้ดำเนินการตามมาตรการรับมือฤดูฝนปีนี้อย่างเคร่งครัดเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนให้ได้มากที่สุดปิยาพันธ์ยางเทียนรายงานต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าสุวรรณภูมิครองแชมป์สนามบินที่มีสายการบินที่ให้บริการมากที่สุดในโลกตอกย้ำว่าประเทศไทยคือจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวอย่างแท้จริงจากผลการสำรวจของ Brilliant Maps ยืนยันค่ะว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมีสายการบินให้บริการมากถึง113สายการบินซึ่งมากที่สุดในโลกสะท้อนถึงศักยภาพของไทยในฐานะจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักเดินทางทั่วโลกทั้งนี้รัฐบาลเดินหน้าพัฒนาท่าอากาศยานอย่างต่อเนื่องเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างประเทศและส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดียิ่งขึ้นค่ะรัฐบาลขอเชิญชวนทุกภาคส่วนร่วมกันรักษามาตรฐานการต้อนรับแบบไทยด้วยรอยยิ้มและการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อให้สนามบินไทยคืออันดับหนึ่งในใจนักท่องเที่ยวอย่างแท้จริงสื่อสารภารกิจรัฐบาลกับดิฉันสสิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีการปฏิบัติราชการนั้นไม่ว่าจะเป็นงานส่วนใดในตำแหน่งหน้าที่ใดก็ล้วนมีผลต่อชาติบ้านเมืองและประชาชนทั้งสิ้นข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับไม่ว่าจะทำการใดจึงต้องคิดให้ดีให้รอบด้านโดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นทั้งในระยะสั้นระยะยาวเสียก่อนแล้วปฏิบัติงานทุกอย่างให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยสติปัญญาความสามารถและใจที่สุจริตเป็นธรรมพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน1 เมษายน 2568คนไทยรักสุขภาพฟังทางนี้ขอเชิญร่วมออกกำลังกายสร้างสังคมสุขภาพดีกับโครงการแสงน้ำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่11เฉลิมพระเกียรติด้วยแนวคิดใหม่ออกกำลังกายเป็นนิสัยห่างไกลสโตรก No Stop No Stroke สมัครได้แล้ววันนี้ที่ wrb11.thai.run ถึง31 สิงหาคม 2568มาร่วมกันทำให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันแล้วมาเดินวิ่งปั่นพร้อมกันทั่วประเทศ2 พฤศจิกายนนี้7:15 นาทีต่อไปติดตามรับฟังข่าวต่างประเทศครับกลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซาออกแถลงการที่ระบุว่ากลุ่มฮามาสจะไม่ยอมปลดอาวุธจนกว่าจะมีการตั้งรัฐปาเลสไตน์เป็นอิสระและมีอำนาจอธิปไตยสมบูรณ์โดยมีกรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงแถลงการดังกล่าวมีขึ้นหลังฝรั่งเศสซาอุดีอาระเบียและอีกหลายประเทศสนับสนุนการใช้แนวทาง2 รัฐเพื่อแก้ไขความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์และกำหนดให้กลุ่มฮามาสต้องส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดแก่รัฐปาเลสไตน์ที่ชาติตะวันตกให้การสนับสนุน
อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลระบุว่าการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์จะถูกใช้เป็นฐานที่มั่นของการทำลายล้างอิสราเอลพร้อมเน้นย้ำว่าอำนาจของการควบคุมความมั่นคงในดินแดนปาเลสไตน์ทั้งหมดจะยังต้องเป็นของอิสราเอลขบวนการปรมาณูระหว่างประเทศหรือ IAEA เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ของ IAEA ซึ่งประจำอยู่ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนได้ยินเสียงระเบิดและเห็นกลุ่มควันลอยมาจากบริเวณใกล้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้เมื่อช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นด้านนายราฟาเอล กรอซีผู้อำนวยการใหญ่ IAEA เน้นย้ำว่าเหตุโจมตีใกล้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะก่อให้เกิดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยนิวเคลียร์โดยขอให้ทุกฝ่ายใช้ความยับยั้งชั่งใจขั้นสุดในการใช้กำลังทหารใกล้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพื่อป้องกันความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ทั้งนี้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียของยูเครนถือเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปอย่างไรก็ตามโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ตกอยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซียเพียงไม่นานหลังจากที่รัสเซียรุกรานยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565ศูนย์ภูเขาไฟวิทยาและการบรรเทาภัยพิบัติทางธรณีวิทยาของอินโดนีเซียรายงานว่าภูเขาไฟเลโวโทบีลากิบนเกาะฟอเรสในจังหวัดนูตาเซิงการาตะวันออกของอินโดนีเซียเกิดการปะทุต่อเนื่องเป็นครั้งที่2เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยพ่นกลุ่มควันและเท่าฐานภูเขาไฟขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงถึง 18,000 เมตรขณะที่ทางการอินโดนีเซียยังคงประกาศเตือนภัยภูเขาไฟเลโวโทบีลากิที่ระดับ4ซึ่งเป็นระดับสูงสุดพร้อมเตือนประชาชนและนักท่องเที่ยวให้อยู่ห่างจากปากปล่องภูเขาไฟภายในรัศมีอย่างน้อย6กิโลเมตรและ7กิโลเมตรบริเวณที่พื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้จรดทิศตะวันออกเฉียงเหนือของภูเขาไฟลูกนี้นอกจากนี้ยังแนะนำให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยและใช้ผ้าปิดจมูกเพื่อป้องกันอันตรายจากเท่าฐานภูเขาไฟกระทรวงสาธารณสุขฟิลิปปินส์ออกแถลงการขอความร่วมมือให้ประชาชนช่วยกันเฝ้าระวังการระบาดของโรคเลฟโตสไปโรซิสหรือโรคฉี่หนูที่ทวีความรุนแรงขึ้นภายหลังจากหลายพื้นที่ของฟิลิปปินส์ต้องเผชิญกับฝนตกหนักและน้ำท่วมขังจากอิทธิพลของพายุหมุนเขตร้อนและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พร้อมเน้นย้ำว่าโรคฉี่หนูเป็นอันตรายถึงชีวิตควรรีบปรึกษาแพทย์หากมีอาการผิดปกติโดยเฉพาะภายหลังจากการเดินลุยน้ำต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะศึกวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2025 สนามแรกที่เทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราชจังหวัดนครราชสีมาทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เก็บชัยเหนือฟิลิปปินส์มาในนัดแรกมาลงสนามนัดที่2พบกับอินโดนีเซียซึ่งแมตช์นี้ทีมนักตบสาวไทยยังคงช่วยกันเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตบเอาชนะไป3-1 เซต 22-25 25-15 27-25 และ 25-12 เพราะใช้ได้เป็นนัดที่2มี6คะแนนส่วนผลอีกคู่เวียดนามตบชนะฟิลิปปินส์3-1 เซตมี6คะแนนเท่าไทยสำหรับนัดต่อไปทีมนักตบสาวไทยจะพบกับเวียดนามในวันนี้เวลา 17 นาฬิกาการแข่งขันรถสูตร3 FIA Formula 3 สนามที่ 8 รายการฮังการีกลางปีที่สนามฮังการโริงกรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการีในรอบสปรินต์เรสต้นทัศนพลอินทรภูวศักดิ์ดาวรุ่งวัย19 ปีจากไทยสังกัดทีมคัมโปสเรซซิ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเข้าเส้นชัยคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จเก็บเพิ่มอีก10คะแนนเต็มโดยเอาชนะอันดับ2อย่างอูโกซุกวูนักแข่งชาวสหรัฐจากทีมพรีมาเรซซิ่งและอันดับ3เป็นของชาลีเวิร์สนักแข่งชาวออสเตรียจากทีมไทรเดนต์มอเตอร์สปอร์ตส่วนรอบเฟียเจอร์เรสจะแข่งขันในวันนี้เวลา 13:30 น.ถ่ายทอดสดทาง BeIN Sport 1 กอล์ฟอาชีพหญิง KLPGA 2025 International Qualifying Tournament ในรอบสุดท้ายพัชรจุฑาคงกระพันโปรสามารถเทศจากขอนแก่นปิดเกมทำเพิ่ม4อันเดอร์พาร์สกอร์รวม4วัน19อันเดอร์พาร์269คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จรับสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน KLPGA Championship 2026 และร่วมลงแข่งใน KLPGA Tour ตลอดฤดูกาล2026ส่วนผลงานนักกอล์ฟสาวไทยจรวีบุญจันทร์สกอร์รวม16อันเดอร์พาร์รั้งอันดับ2ร่วมกับอิริก้ายุนสมิธและกันบรรณวดีขณะที่วัชวรรณสังฆพงศ์ทำสกอร์15อันเดอร์พาร์อยู่อันดับ5เทนนิสอาชีพนานาชาติ ITF World Tennis Tour 2025 สัปดาห์ที่3ที่สนามเทนนิสมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนในรอบรองชนะเลิศหญิงเดี่ยวพัชรินทร์ชีพชาญเดชจากขอนแก่นผ่านเข้ารอบชิงได้เป็นสัปดาห์ที่3ติดต่อกันหลังจากเชือกชนะยูโนคิตาฮาระสาวญี่ปุ่น2-0 เซต 6-4 และ 6-2
พัชรินผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับอีกหนึ่งสาวไทยอย่างพันดินโควาพิทักษ์เทศจากฉะเชิงเซาที่รอบตัดเชือกพลิกชนะเทียนฟางหลานจากจีน2-1 เซต6-7 ไทยเบรก 4-7 6-0 และ 6-4 ส่วนหญิงคู่รอบชิงชนะเลิศสลักทิพย์อุ่นเมืองกับกมลวรรณยอดเพชรพ่ายให้แก่คู่มือวางอันดับ4คิมนารีจากเกาหลีใต้และเย่ชิวหยูจากจีน1-2 เซต4-6 6-4 และซุปเปอร์ไทยเบรก 5-10 ได้รองแชมป์ส่วนชายคู่ศิวรัตน์อุตยกุลกับฐานทัพสุขสำราญพ่ายกับซุนยุนซองกับควันซุนวูจากเกาหลีใต้ 0-2 เซต4-6 และ 4-6 ได้รองแชมป์เช่นกันพิจิตรกาญจนกุลรายงานต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อยเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง120%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านและตากอุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง120%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง120%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง140%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง140%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 21:55 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 25 เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 7:33 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง19 เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:46 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:45 นาที1 นาทีกับกปท.การจะขับรถบนท้องถนนให้ปลอดภัยนั้นไม่ใช่แค่ต้องขับรถให้เป็นอย่างเดียวแต่ต้องรู้ถึงกฎจราจรที่สำคัญบนท้องถนนอีกด้วยและอีกประการที่เป็นสิ่งสำคัญของผู้สูงวัยในการขับรถบนท้องถนนก็คือสุขภาพร่างกายที่ต้องมีความสมบูรณ์พร้อมขับขี่เพราะเมื่อคุณอายุเพิ่มมากขึ้นร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนที่เคยประสิทธิภาพในการขับขี่ก็อาจจะลดลงไปด้วยเช่นตามองไม่ไวเหมือนเดิมหูได้ยินไม่ชัดความคล่องแคล่วที่มีก็ช้าลงซึ่งอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ร่างกายของคุณแข็งแรง
และมีการตอบสนองของร่างกายที่ดีขึ้นพยายามใช้วิธีออกกำลังกายแบบง่ายๆที่ทำได้ในชีวิตประจำวันการเดินบ่อยๆก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีและง่ายกับหลายๆคนหรือเลือกการออกกำลังกายที่ช่วยการยืดหยุ่นหรือเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็จะช่วยเพิ่มความสามารถการขับขี่ของผู้ขับขี่สูงอายุได้ค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าปราสาทตอนที่2นอกจากปราสาทจะหมายถึงที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินแล้วปราสาทยังเป็นที่สถิตของเหล่าเทพเทวดาดังนั้นปราสาทความหมายนี้จึงหมายถึงอาคารที่เป็นศาสนสถานเพื่อประดิษฐานรูปเคารพและการทำพิธีกรรมทางศาสนาปราสาทที่เป็นศาสนสถานนั้นสร้างด้วยวัสดุที่มั่นคงแข็งแรงประเภทอิฐหรือหินการสร้างปราสาทเปรียบเสมือนการจำลองเขาพระสุเมนอันเป็นแกนกลางของจักรวาลมายังโลกมนุษย์เพื่อเป็นที่สถิตของเทพเจ้าและเพื่อประดิษฐานรูปเคารพไว้ภายในอาคารทรงปราสาทที่ใช้เป็นศาสนสถานในวัฒนธรรมของนั้นมีที่มาจากอินเดียชาวอินเดียสร้างปราสาทขึ้นเพื่อประดิษฐานรูปเคารพทางศาสนาเรียกว่าเทวาลัยผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอตอนซากดึกดำบรรพ์ตอนที่1พุทธศักราช 2519 นักธรณีวิทยาของไทยได้พบกระดูกที่กลายเป็นหินขนาดใหญ่ในเขตอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นพบว่าเป็นกระดูกของไดโนเสาร์พวกกินพืชไดโนเสาร์พันธุ์นี้เมื่อโตเต็มที่จะมีความยาวประมาณ15 เมตรมีคอยาวเดิน4 เท้านับเป็นการค้นพบซากไดโนเสาร์ครั้งแรกในไทยต่อมาในพุทธศักราช 2532 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรซากไดโนเสาร์คณะผู้ค้นพบได้ขอพระราชทานพระราชานุญาตตั้งชื่อไดโนเสาร์พันธุ์นี้ว่าภูเวียงกอซอรัสซิรินทอนเน่ติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook, YouTube, Line และ Instagram @ สารานุกรมไทยและ www.saranukromthai.or.th สำหรับช่วงที่2ติดตามรับฟังการวิเคราะห์เกี่ยวกับการประกาศภาษีนำเข้าสินค้าสหรัฐอเมริกาและสถานการณ์เศรษฐกิจโลกในรายการสร้างบ้านแปลงเมืองโดยคุณวิกรมกรมดิษฐ์ค่ะการเป็นข้าราชการนั้นสำคัญที่สุดคือต้องมีความสุจริตกล่าวคือต้องทำแต่สิ่งที่ดีที่ถูกต้องพูดแต่สิ่งที่ดีที่เหมาะสมและคิดแต่สิ่งที่ดีที่เป็นธรรมจึงขอให้ข้าราชการทุกคนปลูกฝังอบรมคุณธรรมข้อนี้ให้เจริญงอกงามพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพรหมธิดาทิพยานนท์บรรณาธิการข่าวธิติมาอินกล่ำและธราวุฒิวิชัยดิษฐ์อ่านถนนดนตรีไลฟ์เดือนสิงหาคมพบวงร็อกในตำนาน40 ปีวิโอลานโปรเจกต์แทนความห่วงใยปรารถนาอย่าหยุดยั้งพลังร็อกร่วมดำเนินรายการโดยมาโนดพุทธานวันศุกร์ที่8สิงหาคม2568เวลา 18 นาฬิกาณห้องออดิทอเรียมอาคารศูนย์ปฏิบัติการถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงกรุงเทพติดต่อเข้าชมฟรีได้ที่ Facebook ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางอยากเที่ยวใต้ไปไหนดีลองไปนราธิวาสสิลงชุมชนดูของดีได้ชิมของอร่อยคุ้มค่าสุดๆมีแบบนี้ด้วยเหรองั้นเราไปกันเลยสัมผัสสังคมพหุวัฒนธรรมดื่มด่ำธรรมชาติที่เกาะยาวเดินป่าฮาราบาลาชมหมอกหยอกเมฆที่สุขิรินแวะเช็คอินกับเสาธงชาติไทยปลายด้ามขวานมาร่วมกันปลุกกระแสซอฟต์พาวเวอร์กับการท่องเที่ยวชายแดนใต้อย่างเต็มรูปแบบประเทศไทยและคนไทยดำรงอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขมาถึงทุกวันนี้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือ3สถาบันหลักที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนไทยภาคภูมิใจในความเป็นไทยและร่วมกันทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองมีสติรู้เท่าทันสิ่งต่างๆด้วยการประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีรู้รักสามัคคีและช่วยกันป้องกันระวังภัยให้บ้านเมืองมีแต่ความสงบสุขอย่างแท้จริงเพื่อรักษาความเป็นชาติไทยไว้ตลอดไป
กลับมารับฟังข่าวช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับในช่วงสร้างบ้านแปลงเมืองโดยคุณวิกรมกรมบัณฑิตวันนี้จะวิเคราะห์เกี่ยวกับการประกาศเก็บภาษีนำเข้าสินค้าของสหรัฐอเมริกาและสถานการณ์เศรษฐกิจโลกขอเชิญติดตามรับฟังครับสร้างบ้านแปลงเมืองโดยวิกรมกรมบัณฑิตสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักครับเราวันนี้คงต้องมาพูดเรื่องโลกกับสงครามที่จริงสงครามกับโลกนั้นไปคู่กันเพราะมนุษย์เป็นผู้ที่เรียกว่ากระหายสงครามหรือมีความขัดแย้งตั้งแต่วันที่เกิดโลกที่มีมนุษย์อยู่วันนั้นโลกเราก็มีความขัดแย้งโดยมนุษย์เป็นผู้ที่มีอารมณ์ทางด้านเกี่ยวกับผลประโยชน์อารมณ์ทางด้านเกี่ยวกับอิจฉาริษยาฉะนั้นนั่นแหละครับก็นำไปสู่การขัดแย้งระหว่างบุคคลต่อบุคคลครอบครัวต่อครอบครัวสังคมต่อสังคมเดี๋ยวนี้เราคงจะเห็นได้ว่าโลกเรานั้นมีแต่สงครามตั้งแต่มีมนุษย์ขึ้นมาวันนี้สงครามที่เรามองอยู่บนโลกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสงครามที่เกี่ยวกับการลบพุ่งเรื่องการค้าเรื่องการทำมาหากินเราก็เพิ่งได้รับเกี่ยวกับเรื่องภาษีที่ข่มขู่กันมาตั้ง 4-5 เดือนแล้ววันนี้ก็ถือว่าจบไปตอนหนึ่งที่เราคงจะเห็นได้ว่ามีหลายประเทศก็ได้บทสรุปที่ถือว่านำไปสู่ผลประโยชน์ที่ขัดแย้งถ้าเกิดเรามามองดูนะครับว่าอเมริกาก็เพิ่งประกาศเรื่องภาษีนำเข้าซึ่งถามว่าภาษีนำเข้าของอเมริกานั้นมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้เพราะว่าอเมริกันนั้นขาดดุลการค้าอเมริกันนั้นตอนนี้ทนไม่ไหวในแต่ละปีการนำเข้ามากกว่าการส่งออกถึงมูลค่า1 ล้านเหรียญแล้วก็สะสมมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้อเมริกาเป็นประเทศที่มีหนี้สินมากที่สุดในโลกแล้ววันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทรัพย์สินที่จะสามารถเอาไปคืนไปผ่องถ่ายกับหนี้สินนั้นจะทำได้อย่างไรฉะนั้นวันนี้เราคงจะเห็นแล้วครับว่าภาษีที่อเมริกาเพิ่มขึ้นก็คือต้องการที่จะบีบไม่ให้อเมริกาจะต้องนำเข้าสินค้าจากประเทศที่ส่งออกโดยเฉพาะประเทศในเอเชียประเทศในเอเชียของเรานั้นค้าขายเก่งเราก็ได้กำไรเงินตราต่างประเทศมาเป็นเวลา 60-70 ปีที่ผ่านมาวันนี้เงินสดในโลกกว่าค่อนไหลมาอยู่ที่เอเชียฉะนั้นความขัดแย้งของคนเอเชียกับตะวันตกก็ถือว่าเป็นความขัดแย้งทางด้านธุรกิจการค้าหรือวันนี้ที่เรากำลังเรียกว่าสงครามการค้าสงครามการค้านั้นวันนี้นำไปสู่ความขัดแย้งที่กำลังจะต้องแลกมาด้วยการค้าการลงทุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พยายามที่จะกีดกันทางด้านประเทศต่างๆที่จะส่งสินค้าเข้าไปสู่ตลาดอเมริกาและต้องการให้ต่างประเทศเข้าไปลงทุนในอเมริกาซื้อสินค้าอเมริกันมากขึ้นนั่นนะครับก็กลายเป็นสงครามการค้าซึ่งอเมริกาเป็นคนตั้ง WTO องค์การค้าเสรีซึ่งวันนี้คำว่าการค้าเสรีนั้นที่ตั้งโดยอเมริกาวันนี้ก็ไม่มีความหมายเพราะว่าอเมริกาเป็นคนที่กำลังสร้างสงครามการค้าบนโลกใบนี้ครั้งใหม่นั่นเองขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามฟังรายการของเราสวัสดีครับเคยสงสัยไหมทำไมโครงการรัฐบางแห่งใช้งบประมาณสูงกว่าปกติอาจเป็นเพราะหัวประมูลสวัสดีครับผมมานะนิมิตมงคลประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยถ้าเราพูดเรื่องการหัวประมูลเนี่ย
มันหมายถึงการสมรู้ร่วมคิดกันโกงบ้านโกงเมืองนะการหัวแบบนี้มันยังเป็นการเอาเปรียบผู้ประกอบการรายอื่นๆอย่างผิดกฎหมายด้วยนะครับพฤติกรรมอย่างนี้นอกจากทำให้หน่วยงานรัฐเนี่ยได้ของแพงหรือได้ของไม่ดีสุดท้ายผลที่ลงเอยก็คือประชาชนน่ะจะได้ของไม่ดีหรือได้บริการจากรัฐในสิ่งที่ไม่ดีครับเราจึงจำเป็นที่ต้องพูดกันมากๆเลยในเรื่องการหัวประมูลแล้วต้องกำจัดมันให้ได้ครับร่วมกันตรวจสอบและเปิดเผยความไม่โปร่งใสส่งเสียงแห่งความซื่อสัตย์แจ้งศูนย์บริการข้อมูลปปช1205สังคมสุจริตเริ่มคิดลงมือทำที่ตัวเราโดนแฮ็กข้อมูลรั่วลิงก์ปลอมไม่อยากโดนหลอกแบบนี้ต้องฉีดวัคซีนป้องกันภัยไซเบอร์ด้วยการไม่คลิกลิงก์หรือดาวน์โหลดไฟล์จากแหล่งที่ไม่รู้จักไม่แชร์ข้อมูลส่วนตัวไม่ซื้อสินค้าออนไลน์บนแพลตฟอร์มที่ไม่น่าเชื่อถือใช้รหัสผ่านที่คาดเดายากติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสที่สำคัญต้องหมั่นอัปเดตและบอกต่อความรู้เกี่ยวกับกลลวงมิจฉาชีพอยู่เสมอมาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันจากมิจฉาชีพออนไลน์ด้วยไซเบอร์วัคซีนกันเถอะค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงน้อมนำหลักธรรมอันประเสริฐกันกรองเป็นหนังสือคู่มือชีวิตพร้อมภาพวาดฝีพระหัตถ์4 เล่มได้แก่หลักการชาวพุทธอริยสัจจภาวนาหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์และแนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวังพระราชทานเป็นธรรมทานเพื่อทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาและเป็นเครื่องชี้ทางสว่างแห่งปัญญาให้แก่ประชาชนผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดอ่านได้ที่thammanava.netกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดสรรงบประมาณไปแล้วกว่า300 ล้านบาทเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัยติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะปัจจุบันประเทศไทยมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ารวม 19,511 นายอยู่ในสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป่าไม้และกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งปีนี้ไทยสูญเสียเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าจากการปฏิบัติหน้าที่17 รายโดยเป็นเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน12 รายและเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้5 รายถือเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของผู้ทำหน้าที่ปกป้องทรัพยากรป่าและสัตว์ป่าของประเทศซึ่งบทบาทของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าคือการปกป้องคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติทั้งป่าไม้และสัตว์ป่าเช่นการลักลอบล่าสัตว์ป่าการตัดไม้ทำลายป่าการเก็บหาของป่าโดยล้วนเป็นภัยคุกคามต่อพื้นป่าและสัตว์ป่าที่ผ่านมากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดสรรงบประมาณกว่า300 ล้านบาทเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ให้มีความพร้อมและปลอดภัยมากขึ้นทั้งการจัดซื้ออาวุธปืนและอุปกรณ์มาตรฐานระบบติดตามที่ทันสมัยและการจัดสร้างห้องเก็บอาวุธที่มีความมั่นคงปลอดภัยตามมาตรฐานรวมถึงด้านสวัสดิการเพื่อความมั่นคงของชีวิตนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมย้ำว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ปรับปรุงหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่ประสบเหตุและเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่โดยมีการเพิ่มอัตราการจ่ายเงินเยียวยาให้สูงถึง1 ล้านบาทเช่นกรณีอัมพาตหรือสูญเสียอวัยวะสำคัญเช่นแขนขาหรือตาทั้ง2 ข้างจะได้รับเงินช่วยเหลือไม่เกิน1 ล้านบาทกรณีสูญเสียอวัยวะบางส่วนเช่นแขนขาหรือตา1 ข้างจะได้รับเงินช่วยเหลือไม่เกิน 600,000 บาทกรณีเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ทุกกรณีปรับเพิ่มจากเดิม 400,000 ถึง 500,000 บาทเป็นไม่เกิน1 ล้านบาทและยังสนับสนุนด้านการฝึกอบรมให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอย่างรอบด้านเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ เรามีการเตรียมงบประมาณไว้พร้อมแล้วรอการอนุมัติขั้นสุดท้ายของการประชุมของกองทัพเมื่อได้รับอนุมัติซึ่งผมคาดว่าประมาณเดือนหน้านะครับอาวุธก็จะถึงมือในส่วนของอุทยานหรือหน่วยงานที่จะต้องรับผิดชอบตรงนี้ผมคิดว่าอาวุธที่เราจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าที่พิทักษ์ป่าว่าผู้บริหารไม่ได้ทิ้งท่านห่วงใยท่านผมก็อยากฝากไปถึงผู้ที่จะกระทำผิดด้วยว่าวันนี้เนี่ยถ้าจะทำผิดกฎหมายเลยครับการทำผิดกฎหมายเนี่ยท่านทั้งเสี่ยงทั้งต้องรับอาญาเสี่ยงทั้งชีวิตของท่านทางที่ดีที่สุดท่านอย่าทำผิดกฎหมายนะครับช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติของเราไว้ครับเนื่องในวันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าโลกหรือ World Ranger Day ประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาขอร่วมสดุดีและยกย่องเกียรติของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยที่เสียสละแรงกายแรงใจและแม้กระทั่งชีวิต
เพื่อปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่กับโลกใบนี้อย่างยั่งยืนสิ่งสำคัญเป็นการระลึกถึงผู้พิทักษ์ป่าที่เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่และสนับสนุนบทบาทสำคัญของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในฐานะแนวหน้าการอนุรักษ์และปกป้องผืนป่าปิยาพันธ์ยางเทียนรายงานท่านผู้ฟังคะปัญหาสำคัญของจังหวัดท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอย่างภูเก็ตคือปัญหาขยะล้นเมืองที่กำลังส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่และส่งผลต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดเทศบาลนครภูเก็ตจึงเดินหน้าแก้ปัญหาวิกฤตขยะล้นเกาะภูเก็ตอย่างเร่งด่วนเชิญติดตามรายละเอียดได้จากรายงานนี้ค่ะภูเก็ตชื่อที่หลายคนทั่วโลกนึกถึงสะท้อนภาพจำของท้องทะเลสีครามชายหาดขาวสะอาดเมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่ต้อนรับนักเดินทางนับ10 ล้านคนต่อปีแต่เบื้องหลังเมืองที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากมายให้มาเยือนนั้นมีปัญหาใหญ่ที่กำลังคุกคามคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่และส่งผลต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นคือปัญหาขยะล้นเมืองที่หลายฝ่ายจับตามองการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังครับจากจำนวนขยะซึ่งอยู่ณปัจจุบันนี้ครับในช่วงกรีนซีซั่นเนี่ยก็ขยะก็ยังไม่ลดนะครับก็ยังอยู่ที่ประมาณ 1,200 ตันต่อวันนะครับซึ่งเตาเผาเองเราเองก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเรารับได้อยู่ที่700 ตันต่อวันนะครับสำหรับเตาชุดแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนเกิน500 ตันต่อวันที่มาเข้าในพื้นที่ฝังกลบแลนด์ฟิลแห่งนี้นะครับซึ่งตรงบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยประมาณบ่อ4บ่อ5เนี่ยเราความจุอยู่ที่ประมาณ 800,000 ตันนะครับแต่ตอนนี้ทะลุไปที่ 800,000 กว่าตันแล้วนอกจากเราซ้อนความสูงขึ้นเรื่อยๆความสูงเนี่ยถ้าเช็คจากระดับพื้นดินเดิมเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า8 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับในส่วนของสูงจากระดับพื้นดินเดิมนะครับพื้นที่ฝังกลบสะพานหินซึ่งสามารถรองรับปริมาณขยะได้จริงราว 800,000 ตันตอนนี้ล้นทะลุกว่าเดิมและตัวเลขนี้ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสวนทางกับศักยภาพในการจัดการของเมืองที่ยังคงมีข้อจำกัดทั้งด้านสถานที่งบประมาณและเครื่องมือโดยขยะทั้งหมดมาจากทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในภูเก็ตที่ถูกลำเลียงมาอย่างพื้นที่ฝังกลบสะพานหินซึ่งอยู่ภายใต้ความดูแลของเทศบาลนครภูเก็ตเสียงจากนายสุภโชคละอองเพชรนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตสะท้อนถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจริงจากปัญหาเรื่องกลิ่นแมลงวันและผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่ยังคงเป็นสิ่งที่น่ากังวลแม้จะได้รับงบสนับสนุนจากหน่วยงานส่วนกลางในปีงบประมาณ 2568 เพื่อรื้อร่อนขยะเก่า 100,000 ตันและความช่วยเหลือจากภาคเอกชนอีกราว 200,000 ตันแต่ก็ยังไม่เพียงพอเพราะอีก 500,000 ตันยังคงรอการจัดการและหากไม่ได้รับงบสนับสนุนเพิ่มเติมก็อาจต้องกลับไปฝังกลบเหมือนเดิมแต่ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมเดินหน้าจัดการกับปัญหาขยะโดยจัดสรรงบสนับสนุนจำนวน30 ล้านบาทและทางเทศบาลนครภูเก็ตจัดสรรงบรองรับอีก10 ล้านบาทเพื่อขยายขอบเขตการรื้อร่อนขยะเก่าออกไปอีก 100,000 ตันซึ่งการดำเนินการในจุดนี้เองเนี่ยเราเองมีความมุ่งหวังนะครับที่จะดำเนินการนะครับให้ลดปริมาณขยะออกจากพื้นที่ฝังกลบเลยให้เซตเป็นซีโร่ให้ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดการดำเนินการตรงนี้เกิดขึ้นได้นะครับปัญหาเรื้อรังหรือปัญหาที่เกิดขึ้นสะสมกันมาในอดีตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องพาหะแมลงวันต่างๆอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีนะครับแล้วก็ว่าจะหายไปอย่างไรก็ตามยังมีอีกปัญหาที่น่ากังวลในการขอใช้พื้นที่ของรัฐกลับมีต้นทุนที่สูงมากปัจจุบันกรมป่าไม้มีการเรียกเก็บค่าชดเชยปลูกป่าและค่าบำรุงป่าจากผู้เข้าไปใช้ประโยชน์ในเขตป่าที่พื้นที่แห่งนี้จะต้องจ่ายค่าชดเชยสูงสุดเกือบ70 ล้านบาทซึ่งเป็นเงินก้อนโตที่ส่งผลกระทบต่อการลงทุนด้านอื่นของเทศบาลและจังหวัดนอกจากนั้นเมื่อฤดูฝนคืบคลานเข้ามาการจัดการขยะก็เป็นไปได้ยากยิ่งขึ้นกว่าเดิม2 เท่าเพราะพื้นที่เปียกชื้นและมีน้ำขังทำให้รถรื้อร่อนขยะทำงานไม่ได้และส่งผลต่อคนในชุมชนโดยตรงที่สำคัญก็คือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับพื้นที่มากที่สุดก็คือชุมชนสะพานหินนะครับซึ่งตรงนี้เองก็เป็นสิ่งที่ทางเทศบาลนครภูเก็ตนะครับมีความเป็นห่วงนะครับแล้วก็อยากจะดำเนินการตรงนี้ให้แล้วเสร็จภายในช่วงระยะเวลาอันสั้นนะครับก็อาจจะใช้เวลาในการดำเนินการตรงนี้ผมคิดว่าถ้าไม่มีในส่วนของข้อติดขัดถ้าเป็นไปตามแผนก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 2-3 ปีก็น่าจะเรียบร้อยในส่วนของการดำเนินการพื้นที่ฝังกลบตรงนี้จนกว่าเตาเผาที่2จะสร้างเสร็จนะครับ
ทางออกเบื้องต้นที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันคือการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทางนั่นคือการคัดแยกขยะโดยเฉพาะขยะอินทรีย์ที่เป็นต้นเหตุของกลิ่นเหม็นและของเหลวไหลซึมซึ่งหากคัดแยกตั้งแต่บ้านเรือนก็จะช่วยลดปริมาณขยะที่เข้าสู่หลุมฝังกลบได้มากถึง 60% ขยะทุกชิ้นเริ่มต้นจากมือเราถ้าเราแยกตั้งแต่ต้นทางก็จะช่วยลดภาระให้กับเครื่องจักรพื้นที่ฝังกลบและงบประมาณของภาครัฐได้มหาศาลเสียงสะท้อนจากเทศบาลนครภูเก็ตจึงไม่ใช่เพียงเสียงเรียกร้องงบประมาณจากส่วนกลางแต่เป็นการส่งสารไปยังทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนว่าภูเก็ตกำลังวิกฤตและทุกคนมีบทบาทในการเป็นส่วนหนึ่งของทางออกร่วมกันทีมข่าวสวท.ภูเก็ตรายงานสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนราธิวาสผลักดันสินค้าในพื้นที่ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI อย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดเชิญรับฟังรายละเอียดได้จากรายงานนี้ค่ะสินค้าตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ Geographical Indication หรือสินค้า GI คือสินค้าที่ได้มาจากแหล่งภูมิศาสตร์ที่ได้รับขึ้นทะเบียนไว้ซึ่งคุณภาพหรือชื่อเสียงของสินค้านั้นๆเป็นผลมาจากการผลิตในพื้นที่ดังกล่าว GI จึงเปรียบเสมือนเป็นแบรนด์ของท้องถิ่นที่บ่งบอกถึงคุณภาพและแหล่งที่มาของสินค้าแบ่งเป็น3ประเภทได้แก่สินค้าเกษตรกรรมสินค้าหัตถกรรมและสินค้าอุตสาหกรรมซึ่งนางนฤมลแก้วมุกดากุลพาณิชย์จังหวัดนราธิวาสได้ให้ข้อมูลว่าในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสมีสินค้า GI คือลองกองตันหยงมัดปลากุเลาเค็มตากใบและข้าวหอมกระดังงารวมทั้งในขณะนี้ทุเรียนบางนาราอยู่ระหว่างการเปิดรับสมัครให้ขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์ GI ซึ่งจุดเด่นของการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI นั้นช่วยเพิ่มมูลค่าของสินค้าสามารถใช้เป็นเครื่องมือทางการตลาดได้จากข้อมูลพบว่าราคาสินค้ากลุ่มที่มีการขึ้นทะเบียน GI เพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ 24-54 เมื่อเทียบกับราคาก่อนขึ้นทะเบียนเมื่อสินค้าคือได้ขึ้นเป็นสินค้า GI ของกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์แล้วก็จะคุ้มครองชื่อเพราะมันจะเป็นสิทธิเฉพาะของชุมชนส่งเสริมแล้วก็ยกระดับอุตสาหกรรมท้องถิ่นหรือ SME เพิ่มมูลค่าของสินค้าและเป็นเครื่องมือทางการตลาดจะดูแลรักษามาตรฐานของสินค้าและรักษาภูมิปัญญาของท้องถิ่นสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนเพิ่มความสามัคคีเพื่อพัฒนาท้องถิ่นต่อไปพร้อมกันนี้พาณิชย์จังหวัดนราธิวาสยังกล่าวเสริมว่าขณะนี้ได้เตรียมผลักดันให้กระจูดหนูและน้ำผึ้งชันโรงเป็นสินค้า GI ของจังหวัดนราธิวาสเพิ่มเติมด้วยเพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นสินค้าที่จะเสนอเป็นสินค้า GI เพิ่มเติมของจังหวัดนราธิวาสนะคะตัวที่5ก็คือกระจูดหนูตัวที่6ก็คือน้ำผึ้งชันโรงในส่วนของกระจูดหนูเป็นพืชท้องถิ่นที่พบมากเช่นอำเภอเมืองอำเภอตากใบอำเภอบาเจาะและอำเภอสุไหงปาดีคุณสมบัติเด่นเส้นเล็กเส้นเหนียวนุ่มทนทานดัดแปลงรูปทรงได้ง่ายเหมาะสำหรับการจักสานเป็นลายเฉพาะถิ่นนะคะในส่วนของน้ำผึ้งชันโรงตอนนี้เรากำลังประสานกับหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญอยู่อะค่ะไม่ว่าจะเป็นเกษตรจังหวัดหรือพัฒนาชุมชนเราจะมาสรุปกันนะคะว่าลักษณะเด่นน้ำผึ้งชันโรงตัวนี้ค่ะจะเป็นยังไงค่ะ จากการที่จังหวัดนราธิวาสได้รับการรับรองให้ลองกองตันหยงมัดปลากุเลาเค็มตากใบข้าวหอมกระดังงาและทุเรียนบางนาราเป็นสินค้า GI รวมถึงสินค้าที่เตรียมเสนอเพิ่มเติมอีกหลายรายการนั้นทำให้ชาวนราธิวาสต่างภูมิใจที่จังหวัดมีสินค้าที่มีชื่อเสียงอีกทั้งได้บริโภคสินค้าที่มีคุณภาพผ่านกระบวนการผลิตที่ได้รับการตรวจสอบควบคุมตัวสินค้าและตัวสินค้ามีลักษณะที่แตกต่างจากสินค้าชนิดเดียวกันที่ผลิตจากที่อื่นสำหรับผู้สนใจหากต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้า GI ของจังหวัดนราธิวาสสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนราธิวาสตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่2ตำบลลำพูอำเภอเมืองนราธิวาสโทรศัพท์073-514-804 ประพิชญานันท์เทพรักษ์สวทนราธิวาสรายงานเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีวางแนวทางพัฒนาอย่างรอบด้านทั้งพลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทั้งยังเป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าชุมชนเพื่อช่วยสร้างรายได้ยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่มากยิ่งขึ้น
ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานนี้ค่ะเขื่อนสิรินธรขับเคลื่อนในหลายด้านเพื่อยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความมั่นคงและยั่งยืนจากความสำเร็จของตลาดแซนด์บ็อกซ์ของฝากโซลาร์เซลล์ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.อนุมัติงบประมาณให้เขื่อนสิรินธรจัดสร้างขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาสให้ชุมชนรอบเขื่อนสิรินธรและเขื่อนปากมูลนำสินค้ามาจำหน่ายสร้างรายได้ให้คนในชุมชนและถือเป็นหนึ่งโครงการที่สำคัญซึ่งกฟผ.ได้ขับเคลื่อนเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชุมชนรอบเขื่อนของกฟผ.อย่างยั่งยืนนายอาทิตย์พรคุณาหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรกล่าวว่าในปี 2568 จะมีการสร้างร้านค้าตลาดแซนด์บ็อกซ์ของฝากโซลาร์เซลล์ภายในเขื่อนสิรินธรอย่างถาวรเพื่อให้วิสาหกิจชุมชนที่เข้าร่วมโครงการรอบเขื่อนสิรินธรมีร้านจำหน่ายสินค้าที่สวยงามมั่นคงถาวรและถูกสุขลักษณะพร้อมทั้งจะมีการปรับปรุงพื้นที่ลานจอดรถเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวรวมทั้งกฟผ.ได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิชัยพัฒนาเปิดโอกาสให้ชุมชนรอบเขื่อนสิรินธรเขื่อนปากมูลเข้ามาหารือถึงแนวทางการพัฒนาปรับปรุงในการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนให้มีคุณค่ามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นถูกใจผู้บริโภคและเกิดความยั่งยืนทางกฟผ.เขื่อนสิรินธรก็ยินดีในการที่จะหารือแล้วก็หาแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์กลุ่มหรือการพัฒนากลุ่มนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไปครับในขณะเดียวกันจะมีการพัฒนาด้านพลังงานสะอาดด้วยโครงการติดตั้งแบตเตอรี่เพื่อรองรับพลังงานไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำซึ่งจะเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ประมาณ10เมกะวัตต์จะช่วยให้การส่งจ่ายพลังงานไฟฟ้ามีเสถียรภาพมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นรองรับความผันผวนของพลังงานแสงอาทิตย์แต่ถ้าเรามีแบตเตอรี่เก็บไว้ก็เหมือนแบตเตอรี่รถยนต์แบตเตอรี่ที่บ้านเราเนี่ยก็สามารถที่จะสนองการจ่ายไฟฟ้าให้มีความมั่นคงเพิ่มขึ้นนะครับในพื้นที่เราจะเห็นได้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโดยกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรยังคงเดินหน้าดำเนินงานทั้งด้านพลังงานด้านธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกระดับให้มีความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปกรกฎภูมิสวทบลราชธานีรายงานเอาถอยไปหน่อยเห็นไม่ชัดอ่ะเห็นไหมคะ ถอยอีกนิดนึงเห็นหรือยังคะอีกนิดนึงได้ไหมโหมองการไกลเชียวนะคะอายุที่มากขึ้นมาพร้อมกับปัญหาความเสื่อมของดวงตามายืดเวลาดวงตาสุขภาพดีด้วยการหมั่นสังเกตอาการผิดปกติรับประทานอาหารที่มีประโยชน์สวมแว่นตากันแดดไม่อยู่กลางแจ้งและตรวจสุขภาพดวงตาเป็นประจำทุกปีใส่ใจดูแลรักษาดวงตาเพื่อมองดูโลกอันสดใสไปอีกนานขอบคุณขอโทษขอบคุณขอโทษขอบคุณขอโทษคำที่ต้องจำให้ขึ้นใจท่องไว้ให้ติดปากสร้างไมตรีมีน้ำใจให้แก่กันด้วยคำพูดดีๆนะคะต่อไปขอเชิญรับฟังธรรมะเพื่อชีวิตวันนี้เสนอเรื่องสติโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลครับชาวพุทธเราก็ทราบดีแล้วว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไปโลกนี้จักรวาลนี้ก็เช่นเดียวกันนะแต่ว่าก็คงไม่ใช่วันนี้วันพรุ่งมนุษย์เราเนี่ยจะต้องประสบกับภัยพิบัติในเร็วๆนี้หรือไม่และมากน้อยขนาดไหนอันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีใครจะบอกได้แต่แม้ว่ามันจะมีความไม่แน่นอนมากมายก็ตามสิ่งที่เราควรจะมีเป็นประการแรกก็คือการมีสติหรือว่าตั้งสติให้ดีเพราะถ้าเราไม่มีสติเราไม่ตั้งสติเราก็จะเชื่อข่าวลืออย่างง่ายๆถ้าเรามีสติเราก็จะตระหนักว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องเชื่อทุกอย่างในยามนี้เนี่ยสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้คือเรื่องกาลามสูตรเนี่ยสำคัญมากทุกวันนี้คนไทยเราแม้กระทั่งชาวพุทธเองใช้ธรรมะข้อนี้เนี่ยในการเตือนสติตัวเองเนี่ยน้อยมากเพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเพลง
ชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยเวลา 8 นาฬิกาประเทศไทยรวมเป็นเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐว่าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยเพลงล้วนหมายรักษาปักถิ่นไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลถ้าเดินประเทศชาติไทยต้องมีชัยชโยรักชาติศาสตร์กษัตริย์ช่วยกันขจัดภัยให้บ้านเมืองประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลอายุอันนี้เดือขยาวโฆษณาไกกะกอสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่พอปานเนอบีเคฮอมอนาแอออนหลีญาเมเจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเฮนาอย่าซิงก้อนบีดูอย่าล้อแต่ช่องหางละหาเชลกะปอจักกันเนอดูฮออีสอนีกามาลาวเนกามองขากากายกุญญาอายีเนียวโฆษณาบีเกมอญาแลนึงมาอ้อนานากาไงเหลียวแน่ไงทอนยังอายีเนียวนากาสมบูรณาขอนี่จำยองาซุงมีสีโกจำยอโกแย่และงาเดใจที่โบนาขอนี่จำยอเวนี่นี่โกแย่งาสีเวและงายีเนียวมาเจอเกญญา我是下面cha cha cha menu menu za ni cho pu le nga do wo tu ya kha ba za ni cho mo le nga do nga cho ya kha ba cho pa ma si cho cha lo so
ချောမြသူလေယူညသူမြမောလေချောချောလွယ်အာဒီဇာအညီဒီဖို့မှာကြလေဆောမရညာဝတိဒုမတာဇာညီချောချောလေအာဒီကလောင်မြဒီနာရမောကြောနေတောင်းငယ်ချောတာမှာดูทอมายีเนียวนิมสวายยีนี่แน่พยาทอนจูลาแม่ยีญาอยู่สอนารุทอนจูลาลวยจนนกลาอันนองลอยยีเนียวจนนหากลาไงติจีอจือบินาหามายีญาลอเธอนอยาเดเนชาโลและเธออุจาระก็กอผู้หลาเจ้าโลและลอยยีเนียวอยู่หังก็ต้องถือก็กอลอยยีเนียวฮือและบิกาดาไม้หล่อจนนองเกล้านาลอยยีเนียวอินนองนาขอนี้เดือขานองนาลองที่นองเกล้างาบาลาสีนาขอนี้ชลาและคู่เสียงละอังสองายีเนียวหน้ามิชมืออันนองนาขอนี้จนนองเงินนองเกล้างาวัที่ซุ่มเงินนองบาลาสีเยสีอาหูนีพังยาตากุเชเยลอยยีเนียวอินยมอันต้องเป็นไงลอยยีเนียวอยู่กันนาลูอีกคนจงไงอยู่หันตรงละเฮก็ต้องมีช่วยเลี้ยพาเอดชาบินหาเบียวมาดีอันนี้พี่เจอในชาอย่าพี่ตัดดอและชาทุตีตะกอลุนหาเบียวดามายีเนี่ยด้วยอาสุวาจงานอมาสัมภาเลเลนุเจลุยาพิมาดอนีนอบุนอลิชกันดิจอนุนอเอลาจูอานามินาอาชอเมชินอมยาเพียวยาเมชาหนุ่ยโฮเชอายาจักาสีเดบีเจโฮยพีดายอเดกายนีเมนูชอเดโออาชอไตยาเจลีเลทานุยno yo da sun pu jalo no ne ya pi do na sun no te ji le me no kya za go sha ma ga lo no mi za ho no bu no li sa ga ho se le a cho ne ma phan li nga noi ba da yo ma sha nga no mya phyo ti ko si yo la ni a cho ma phan nga yo na ga na do mya ye ni me ko ko do yo ka ye ni me nu cho de o a cho tai ya de li le tha nui no yo da sung ko da lo no ne ya pi do na sun no te ji le me no kya za ho sha ma ga lo no mi za ho
下个好西里，阿丘内马芬里啊，诺巴达有马香啊，诺阿巴吉布呼吸，有拉尼阿丘马芬啊。你票就来啊，冲住问题嘞。ยันนะหาเบียวดูไว้หรอกันเนี่ยนะก็ก่อพระจักรดันเนี่ยย่ายีเนียวมีช่อยยาเบี้ยเนี่ยยาสาวก็ก่อเธออาสู้อันเดเลยงานเลยไงก็ก่อจักรเนี่ยย่ายีเนี่ยเธอหาจียาห้องมียาเบี้ยหน้าเจยีเนี่ยมียาห้องหาจียางแต่เดเลยมันก็งาเจมามือก็ก่อรอยีเนียวมาเบี้ยเจียร์ทีอ่ะที่ก็เดเลยเธอหน้าคนนี้ยังเดเลยงาเจียโจ้เดินหน้าแล้วตัวเองอ่ะเธออย่าโยอย่าแล้วก็เดินไม่งั้นเจเธอนู่นเหนือคนนี้โยอีมังแล้วก็เมียเหนือกูก็โยเมียเฮ้ยพอมาพอโพลีโพลาเหนือโยเมียแล้วก็มีในรอยอีเนียวเธอบรรดาบ้านเมียอาจจะมีในมาดาตัวก็กบิดูล่างานแล้วก็มาสิญญาเจอีเนี่ยอันนั้นดมเป็นไงยาวเสียสาไงเธอหน้ารอยเนี่ยมาดาเบี้ยเนี่ยที่มันอยากจะจุนี่เบี้ยเนี่ยยาวเสียสาไงล่าเธอหน้าคนนี้เธออามากันไอ้จบพังอาโลอันดากันไอ้จบพังอาโลแล้วยังนี่อันดอเลียจีเถอามากะฮอดากันไอ้จอยแล้วบิเชงจอรอยเนี่ยอาหัวนอนนาเนี่ยเดือขยันหน้าคนนี้อย่าจอเลยนะอามยาจอเลยก็ฮัจยันไอ้จอบุยนี่มียาเดินหน้าหูหน้าแต่อุเลซอยองสะพายคนนี้อยู่หาอย่าจงก็คนนี้ตัวเด็กก็มันก็มอเลยนี่แล้วก็ยีเนี่ยคนนี้ชอมีชุ่มมือตัวมาก็แต่อันนั้นยุ่งมันดิมาอาเดือขาคนนี้ตัวมาก็บุยนี่อาชอยองพอได้เลยนะรอยีนี่นี่มามีซอยอย่าเปลี่ยนละหน้าอย่าเบี้ยอย่าที่แต่จอเนี่ยฮัจจิยาเขามีอย่าเบี้ยงจอคนนี้ยังพอเลยนะอาบัวโอ้ยีเนี่ยบัวเนี่ยบ่ชูละมีเนี่ยรอยีนี่ขนาดนี้ก็แล้วจอเลยนะของเขาไงจอยังพอที่เขาช้าเนี่ยก็ชูยางาและผิวซื้อพอชาวบ้านยางาโลเลมเสียตัวห่อจะฉันเนี่ยแม่แต่เอเลน่าเจียเนี่ยอยู่ถึงกับเบี้ยเนี่ยเรามีส่วนอย่าเบี้ยเนี่ยอย่างาเสือนอเสือเลยที่ตัวเชยถ้าอยู่หันหือตัวเบี้ยเนี่ยอยู่หาชุดเนี่ยยมือพาบิดเดมือเนี่ยมาโลพอมันอยู่เกินงานจีแล้วตัวเองอย่าก็ดูหน้าเจียเนี่ยอย่าก็ดูหน้าคนนี้เธออามาห่อดาไหนจะหมอไม่เจหัวไหนจะอีมาเชื่อหมอกันไหนจะอีมาเชื่อหมออามาขอการด่าขอการแล้วก็เมียอย่านู่นเธอหน้าคนนี้อามาหัวด่าตะกอนรวยบิจหมอไม่เจแท้แล้วตัวเองเธอมีเนี่ยเธอก็ดูหน้ารอยเหี่ยวมาเนี่ยเบี้ยก็ร่างจะยาวสักสักเจียเนี่ยเกิดไหนจะนอบูริวเลยนะฮะตัวเสือจ่อเธออย่านึกมาจ่อยซอยเจีแล้วตัวเองแต่เธออย่าเธอหน้าเจียเนี่ยนู่นสังเจียมีเนี่ยมาด่าตัวเชจานเดจานเนี่ยตัวเบี้ยก็ร่างอะไรหรอนักก็เนี่ยนะคนนี้อาจจะมีเนี่ยตัวเองเธอเลยชาโซยมีอาจจะอยู่ห่างบัดบัดเนี่ยโลหือเลยหรออันนั้นก็เนี่ยนะคนนี้อย่าอาจจะมีเนี่ยก็มาดาวตัวเลยอันเนี่ยเซเลมเสียตัวน่ะห่างหรอขณะอยู่ห่างตัวน่ะห่างที่กับวิจารณ์เลยเจงอยู่ห่างเนี่ยหนูโลอามาดามาชงเทดานะอย่าว่าสักสักเลยอาจจะเนี่ยอยู่ห่างนึกมันนี่อีมาบิญญาณเนี่ยเธอนึกบนนึกลองละทานในตัวรู้ว่าจีอาเกิดในจอยพังอาหือเลยรออยู่เนี่ยนั่นก็ในน้าคนนี้เธอที่เดือนน่ะมาด่าคนนี้นึกมาโยมือโดยมือพังเงินน่ะอยากคนนี้มาวิ่งรออยู่เนี่ยนั่นที่เดือนน่ะแท้เดี๋ยวจะเชื่อจะรู้ละนึกพลาดตัวให้นึกมางั้นเนี่ยเบี้ยมาเลี้ยวเลยบูเลยด่ากันได้น่ะด่ากันเทศกาลน่ะอยากให้พันนึกบูเลยกันนั่งงั้นเจอยากสักเดือนเจอยากนึกดูสาเจอยู่เนี่ยแล้วตัวเองเธอนึกสาวตามมาเชอาเกอคนนี้ที่อันนี้เช่นในจอยน่าลอยอย่างจะดูจอยาดูตัวพายอยู่เนี่ยจะดูจอยาให้คนนี้อยู่หันในจอจากการมาดูนี่เธอเหมือนดูมาสาเจียเนี่ยสมบูรณ์จะดูตัวตัวยาเบบผ้าอามาดัดที่ที่การมันข้าก็จะน่าลอยอยู่หาชอไว้ถ่ายขอยาขอยอยู่กันอยู่ในชอพายคนนี้อยู่หาชอมาดูแล้วไงเธอยกขาอากาก็อยู่หาจะดูจอยาอยู่สืบพลายจะพายเมียอย่าเธออยู่หาไม่โดนหนึ่งผู้หลายอยู่หาไม่โดนกันหนึ่งไม่โดนละเนี่ยป้าเบียร์มอเลยเธอชอบพฤติกรรมเลยคงอะไรเนี่ยชมบอกผู้หลายมุขอะไรเจเนจอโลมาเลยเจเนจอโลโดยมึงเงโลมามึงเงโลเล่มเสียตัวก็กลอยอยู่
มามือนี้เปียวเองอ่ะเจยาละหาเช่ชอบอ่ะนิวซ่าๆเปียวเองอ่ะเจอีเนี่ยอ่ะชนแน่มามูอยู่มาจ่อมองอ่ะเจอยู่หาแต่จ่อดูเองอ่ะเจแล้วตัวเองอ่ะแต่เธอน่ายาพะหือละน่าเจอีเนี่ยพะหือละของมือก็อย่าหือละในตัวเบี้ยของมึงอ่ะเนี่ยยามามือพอชิพอยาเจยาเสพติดจะให้ดอยาเจอีเนี่ยก็ทุ่งงาแล้วมามืออยู่หาชอมามือชอละไงดื้อมาตอเลยคออยู่หาชอมามือมาจะเจมือไงอยู่หาชอบ่มาเนี่ยมีอยู่ดื้อมาขวาเจอีเนี่ยเฮ้ยอาชอเธอปัสสิญญาเดเนี่ยบดละอายุเนี่ยจะกันเนี่ยมาอีเนี่ยอามาดาเบียน่าอย่ายุสางอะไรรออีเนี่ยเธอไม่เนี่ยเธอก็ว่าดูจะกันเนี่ยมาเธอหน้าก่อนนี้มีเธอยิงอายกขาติกาก็สังหารกลุ่มหื้อเนี่ยทนเจือเนี่ยจ่อรวยนึกมาผู้หลานเพลาเนี่ยเดี๋ยวจะเชื่อจะก่อนหน้าก่อนนี้ยอดด้วยก็ทันอยู่เกยเนี่ยยมึงก็ยจิมันน่าจีอันเพลาหน้าก่อนนี้อยู่หามียายอดด้วยก็แต่ทันอยู่เกิดแต่ยอดด้วยก็แงนอยู่เกินหน้าแงนนึกมาเพลาอีเนี่ยยมึงก็เกยแล้วนึกดูหน้าก่อนนี้นึกมาเพลก็จุยเบมียาก็ตะกออีเนี่ยเธอไม่เนี่ยอยู่หานึกมาเพลหน้าอยู่อ่ะนึกมาว่าจุมาแล้วดูหน้าอยู่อ่ะเอาจุเนี่ยแม่อีเนี่ยไอ้ก่อนนี้อยู่หามาดูหน้ามันเชยอยู่หาเนี่ยยาที่เจมาสิมาสู้กันอยู่หาเนี่ยบิดเลี้ยยังนึกยังดองอ่ะแต่เธอไม่เนี่ยที่เจมาเรียนอะไรมาเงินน่ะมิส่อยาเธอเบียน่าลอยอยู่ยามาจ่อน้อยอยู่หาหมอกาจีน่าจีเนี่ยอยู่หามสิที่พี่น่าจีงอ่ะเฮ้ยยาจ่อเลยดูน่ะยังอยู่ข้างอยู่ก็เบียมาเลยที่มาจ่อจูนี่เบียมาเลยเนื้อทุ่มน่ะที่เจกันเนี่ยทันอยู่ดูยาเรียนน่าลอมาเรียนนี่ห้องไอ้จ่อดีมากุลาทารอนว่าเฮ้ยที่เจมาพาเรียนยังไงยาช่วยยากลองเธอน่ามาเงินนี่มาเกิดมีเนี่ยลอยอยู่ก็ด้วยอยู่ว่าน่ะลูกจากการเนี่ยบิกาเธอน่ะคนนี้สู้อะไรเลยยุ่งเนี่ยบิวจนน่ะเลยเบี้ยมาอะไรนนเบี้ยมาอะไรที่นึกก็จ่อคนนี้อะไรอยู่ดูมามือเนี่ยก็อยากจากกันเนี่ยละอะไรอยู่หายาจ่อยโอ้ยเลยนึกหัวเนี่ยยมือพาก็จีมาช่างอะไรที่ไงชดช่างเด็ดดาวคนนี้มึงดาราก็อยากแต่อายุเนี่ยก็จากกันเนี่ยก็ยันนะหาไรเหลียกันเนี่ยนะเธอก็สมาคมอาคารในเช่าหรอเดือขยะอาคารย่อมมาบิบอยนี่ลาซาดาวเดและเช่าเธอตีตะกอลุนหาเบียดามายีเนี่ย阿卡要生活表嘞，金啊，嘎咪走。
ยันนะหาเบียวดูยืเนียวกันในหน้าเธอยุ้งค้างหน้าขอนี้รอเดือขยะขย้อนจ้องก็ก่อบิจักย้ายรออันเนี้ยถูบ่เชียกูในเงอันถ้ามิซอลก็ก่อจากกันในกาตะกอลนะหาดามายืเนี่ยอุตสาหะยืเนียวอีน่ะโอ้ยมันไม่กล้าอีกว่านี่อยู่เนี่ยเนี่ยยังไงจะมีเนี่ยงานนะบ่เชกูอาถูแล้วคู่ที่ดีปาโลโลอาคาจอยโลโลอาคาอยู่นะอาคาเครือข่ายวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยชนเผ่าอาคาและอาคาเดจีก็ยอดดูดอกจังดูเนี่ยโคโลกากว่าเที่ยวเยอะที่แล้วก็จะที่เลยอยู่เนี่ยอีนั่นนะคนนี้แล้วอีกว่าอันนี้อยู่เนี่ยอันนี้ตัวจะจานอยู่เนี่ยปีกาเลยก็คนนะคนนี้อันนี้ที่พวกนะคนนี้อาทิตย์ข้าจะเนี่ยที่พวกมีส่วนยาลมีส่วนเราก็พอที่จะอุ่นเลยมาลอยอยู่เนี่ยจะเอากันเนี่ยผู้จุลีนะข้าจะข้าแต่มันก็มีส่วนเรามีส่วนที่ส่วนเราก็พอจะ有着那你老就看他一点了，的哈，抓的个娘，你这也比较，就上面上买有几那沙拉苞米的了，这面上嘛的哈，叫没这个不做就不那个我嘞，上嘛的哈好调皮的可你，其实可你，没多新了啦，沙拉的哈好调皮面，这不但呢的哈卡的不喝糖啊了还。ช่างอบาราตระงาลออยู่เนี่ยหรอช่างอบารามีช่างเราเลยอันนี้ผมสุขุมยิ่งดูเจนะเราขังดูว่าเนี่ยมีช่างเราเลยยาวแต่มาอันนั้นมีช่างเรานะอาจจะมีในเราเลยนะคนนี้อาจจะหาอุตสาหกรรมด้วยสาระอยู่ยามีเนี่ยสาระนะอาจจะกิจมันก็คนนี้ที่ยาเจสาระมีช่างสาระมีช่างสาระแล้วคู่มันเนี่ยหรออันนั้น有哈出上面唱，那也讲了，出上面唱的哈个叫个都，落红落古，有的但拉叫面要上叫面呢，是不但呢的哈卡的波米上了啊，但那米上了呢，就怕要来忙了呢，反正有的没的讲你说米上了嘛呢，不落不啊一个出啊，不出毛就嘛都不差的呢，的哈你记呢。จุมาจะคล้องเลยจังอ่ะเราจุมาบางเรื่องนี่ว่าข้ามาแล้วคนนี้จุมาดูเรื่องในช่องหมออายุเกือบมาแล้วที่จะคล้องเนี่ยไม่มีอะไรจะแหลมเงาจีบคนนี้จะแหลมตาจะแหลมเล่ๆนะอาจจะหาพาลุพาเล่ๆนะคนนี้คือยาแม่อาจจะเจอสภาพคนนี้อยู่ที่นี้ตัวแทนเท้าเนี่ยเพื่อนน่ะมังเงี้ยลากาแอปของและจีเซียลากาแป๊บผ่านกูจะอยู่ที่เลยจะหาอันนี้ที่หายิ่งจะผมมีสโลก็อาคายาวจุดสันท้าคือน้องชายที่ก็ชายไม่อาคานุจามันเนี่ยหรอกตัวที่ยังเล่มันก็น่าสิวขยุนุ่มสีนุ่มยาตัวยังเล่มันอาดูโบตัวหรออันที่รอเลยเล่มันกันนะอาคานี่สอบกระมันนะมีสโลจีอยู่หาผู้อยู่หาจิตปัฏฐานอุสพอลจ่ายเลยจีจ้าน้องพอลจ่ายเลยจีจ้าอยู่คนนี้ขณะอุสพอลจ่ายนะพออยู่ไหนอะตัวลีเลยท่าขณะน้องพอลจ่ายมาเลยนะคนนี้จีย้ายในดูคนจีจีนะคือเราเนี่ยอยู่ผู้อายุรบทถ่ายแล้วรบได้จีแต่ไหนหรอขณะมีสโลเลยมาเลยนะมีสโลดูยางอะไรเดี๋ยวขาลดูยางมีเนี่ยก็เลยคือนะอันนี้จะดูจะดูละสารพูดเยอะเนี่ยอาโบถืออยู่หันในรถถ่ายเลยยามาหรออยู่ในได้มันก็มีหรอขณะโบคือคนนี่ไปเลยคือนะอย่าพุ่งมั่มถือถ่ายเนี่ยรถพุ่งมาดูถ่ายเนี่ยยาหนึ่งหรอดูถ่ายคืออันนี้อยู่ผู้อยู่ก็ดูแล้วคนนี้เราจะมีอยู่หาคือผู้เกินนักยาลับพักยาลับพักเนี่ยหรอเราถือพักเนี่ยนะที่น่าจะเราอย่าคุ้มดีเราคือตัวเราเลยที่เราดูเนี่ยอาการดูอาจีจังเลยตัวเจ้าอาจีมาเลยนะมีสองล้อนะอายาที่มอยจีนี่มอเลยเลยงาตัวเนี่ยยาเลยท่าอายาที่มอยจีนี่มอเนี่ยเลยมีเนี่ยบริกุนะมีสองล้อคือมาตัวอยู่จีนั่นเนี่ยตาเล่มานาชีนาจามาอยู่จีนั่นเนี่ยตาลุจิงานะขนาดลาตู
拉杜嘞，可能那当嘞葫芦鸡安尼呢，第一张就没有鸡，那你老了。也没有不就这样呢？这个面这个拉杜那当嘞鸡也种啊，反正莫喝咯，一组哈巴罗米家哈巴罗พยาเนี่ยค่ะ莫喝ที่มันสิหาขอจอแต่นี่มันนี่มันยาแล้ว莫喝นะ莫อาจจะ莫比ป่าอ่ะเพื่อที่และไอ้ชูก็สิดูมอจีนชมีก็หัวลงจีนชมีก็มีงั้นมออาจจะมีป่าแล้วมอกุ้งอ่ะมอข้าป่าแช่ข้าป่าอาจจะมีก็ยางมีจ้าข้าป่าแล้วยางนะแท้หรอมอจ้าข้าป่าแล้วงานมอข้าป่าแล้วมีงานจีมอจ้าข้าป่าแล้วเนี่ยมอมีจ้าโตแล้วหรอขณะตัวลูจีมาแล้วนะยาเสร็จจีเสร็จแล้วงายันจียันเสียยาเสร็จแล้วเสียเนี่ยเลยคือก็ยาราคานิ่มชักกว่าก็กึ่งสักการจิตจังอ่ะเจ๊อีกคนอาขยาเธออุปโภครวมจุดเป็นจีเซนเธอได้เลยยอมมาดูดูจุดนะอุปโภคดีจ้อยมาแล้วอุดท้องเนี่ยอุปโภคเล่นอุดยาทางก็ให้ปูมาดีไม่ใช่ก็ดีอุปโภคเล่นอุดท้องมาอันที่ห้าค่ะจะมีเนี่ยคือเราคือปีนชาจีอาคือไทยดอสิญญานะไทยดอสัญญาพลาดอสิญญานะพลาดอสัญญาอาจีลับบุดอสิญญานะลับบุดอสัญญาอันนี้อาที่ห้าขาดอกุยาทางเปเปงาลอลอยพวกกลุ่มสมาโอ้แล้วก็อยู่ให้ชุดสมิสังก็อยู่ไม่อยู่ของก็อยู่ให้อยู่ให้ผู้จีผู้ทออาจีก็จอจาก็ดูจาเลยอาจีชมเนี่ยอามีอาจีข้าจาจี所以那苦呢，个比较厉害了，老高了。对面呢，对哈看个，都那边呢，有啲事情啊，你上老都考虑了呢，对哈老都考。什么回家苗都会的苗就其实都几过那节天啦呢嘛，这边去年嘞那这个他们嘞那姐姐嘛嘞就看嘞的就是那嘛看呀，对还有房间嘞他看嘞那有还不过咩嘞，几好的啦，我爸爸嘞要上头老了，那这边嘞个。你说老个打唔话，你弟打唔啊？哎呀嘛，是啊打唔自己呢？他那人女大家啊，那打唔自己啦，实在不没老了。他那呢，对哈，你说老个过来呢，也皮穿家呢，也有嘛好嘞，也有。也有好啲也推也嘛嘞，做咩呢？阿咪对哈查还挺好嘞，做还挺。嘞，这个后面这两条老了咪呢，咪上了个高河路那有条路啊，对哈咪上了个咯，有经历了呢，对哈你讲老婆，讲在马路对哈上出去地毛经济啊，咪上了个家，对哈有哈有哈这个自己嘛个样啊，对啊这。แต่เล่มาปะตอจีปะตอก็ก่อนนะเราอาป้อยมาทุญญาจีมาทุญญาแล้วมีข้อสังชูพยาลายเลยชูขอยมือที่ให้อาเขาอามีแขมือมีสโลดูว่านะขอทิ้งที่อาบ่พูดมาทุเลเพอมาพัดทูมาถึงเดี๋ยวเราเนื้อมาจุดเจตามมาเบเจมีเบเจเลยนะที่เราเราดูในนั้นนะที่หาขานาเราเลยอันนั้นที่เรามีสโลดูนะมีสโลเงินเงินนะมาลาจิเลญาก็ละเฮียคุ้มถากะมาพัลลิอันยานะยังจงเงินมันนะพัลลิมามีสโลกะที่ก็อันนี้อยู่ที่ไทยละงานเนี่ยมันเงินนะเนื้อมาพัลลิงาเฮียโลกานาเราเลยที่คนญี่ปุ่นล่ะที่คนที่โป้อะที่คนที่โป้อายาเซมเลยค่ะที่คนที่โป้มีสโลเลยที่เห็นเลยพยังอ่ะไม่รู้ที่คนที่โป้ละเลยนะมีท่านอยู่ด้วยไงมีสโลเธอที่อันที่พระโพธิโจงานที่เดือนน่ะอยู่ฮะยังไงโลนี่เดี๋ยวขอรู้ดูที่เดือนน่ะสาสโลรู้เลยที่พยังเลยไงไอ้ขวานเนี่ยมาพยังมองไงอยู่คน这个เนี่ยยังไงมีสโลรู้จังไหมเนี่ยบ้องมีสโลเลยที่พยาบ这个เป็นช่วยก็อาคายายังไงบ้างเนี่ยมาพยามองอะไรเนี่ยตัวน่าจือจงไอ้เนี่ยเธอน่าอยู่จิมันน่าไอ้ไงอยู่ฮะที่จีมาเทมาชาลานะคนนี้ที่โคติโปเธอมีสโลไงแต่ละจีเลอันนั้นอยู่จิมันน่ามาโดรานะอยู่จิมันน่ายามาสิญญานี่อาบอดเลโลมาสิญญานี่เธออักจีอที่จีอยู่จิมันน่าอยู่มันเนี่ยท้องเนี่ยท้องเปียเลโลมีจ่าพูดละมันอยู่กันดูเลโลนะคนนี้เพื่อดำเนี่ยเลยไง
เช่นะเฮเลยะทะอันยังอยู่จิมจิจังไงอันอยู่ก็ดูแลเลยจังอ่ะรอเพราะหาเลี้ยงเนี่ยมาสิญานี่ขออายุคนนี้ปีนี้งานเราอันยังมีสองรถดูแลเขาเลยยามีเนี่ยมีเช่เดลียพอทุเล่บางเงินนะพอหลักก็ไปมีสองกับยารู้น้อยรู้อันอยู่มันนี่ทางนี้จีกันเลยนะมันนี่มีสองตัวขอตัวปีนี้งานแล้วดูนะพุ่งที่จีอาจีเขาปัญหาเนี่ยจังอะไรก็พอดูแลไงอยู่ก็ดูแลยังหาผู้ชายยังดูแลมามีจีดูแลมาตัวลูกเอ๋ตัวเขาจะมาปีนี้ยังอ่ะขาดตัวลูกเอ๋จุ่มนะยังตัวมาไม่ยังไม่ปวดนะมีเนี่ยหรอกถ้านะตัวปีนี้ตัวปีละดูแลงานเลยนะผู้ที่จีก็ก็จีจังอ่ะหรอกถ้านะจะมีเนี่ยไอ้คนนี้อายุรู้อาจีปีละงานเลยชั่วโมงชั่วฟ้าเดือดเลยจะไม่แน่หรอกเยอะหรอกชั่วโมงจีท้องเลยปีถึงนี้หรอกถ้านะโอ้มีเจ้าลูกเอ๋ลองเอาลูกปีนี้งานเดียนะคนนี้เพราะจะก็กรมชอบมือตัวคนนะอันนี้จ่าเลยจ่าไม่อันไหนจ่าเลยเราเราเลยมันง่ายจ่าเลยเราเนี่ยแต่ก็จ่าโยมเนี่ยมาไอ้เนี่ยอาจจะจ่าไม่จ่ารอเราอีกเขาดีจะรู้เจ้าค่ะย่อๆเลยยุ่มๆเลยอันเนี่ยก็อันอย่างละคืออันนี้จะมีเนี่ยมีสองตัวคนนะอันเดียขานะอันนี้ว่าอยู่คู่น่าลองอ่ะอันเดียหาตัวชื่อยังไงจะสอบผู้โตมาโตก็เยอะมาสักสองอาทิตย์นี่ปนมีสองร้อยอยู่ก็นะเขารู้ลองอ่ะอยู่มึงอ่ะเลยนี่ก็ลองมาสิล่ะชื่อดูพอแล้วแต่สักผู้โตดูพอแล้วแล้วเราไม่อยู่ก็ตอนนี้อาจจะดีแล้วเขาอยู่มึงอ่ะแล้วที่เอ็มหมดเนี่ยงานที่เราเนื้อเลยอยู่ที่มันนี่เนี่ยจิบุจิบัวผู้ใหญ่ได้ยาพอชั่วโมงเดียวจะยืดแต่ผู้จะยืดอยู่คนนี้ยังหูรู้ยังโม่คนนี้มาได้ไม่ดีอยู่ผู้นั้นนี่ว่ายังยังเดี๋ยวหมอแล้วเขารู้ไอ้หมอเนี่ยมันมีเขานะพออันนี้กองทุนหมู่บ้านแล้วที่พยังเอาเลยผู้ใหญ่โอ้ผู้ใหญ่ได้ยาเขารู้คาดูเนี่ยราคาที่เช่อยู่อันนั้นนี่ผู้ล้มไม่ดียอมมือใหญ่หรออินน้องดูน้าคนนี้โลกของก็กองเงยเช่ตินาทีเดียวละไงหรอก็มีเนี่ยกุหลาบเลมาเดียเนี่ยทวนเดีมีโซโลก็ก่อรออยู่ด้วยม้ามือเนี่ยกุหลาบเลมาหรอเดี๋ยวมันไปทำมาดีกุหลาบมาแล้วเนี่ยทัวสิญาเมียจะอันถ่ายรู้ยาบินนะหาดาแม่ยืเนี่ยอยู่ด้วยม้ามือหรอเขากันเนี่ยนะเนี่ยคาเล็กของมันในเช้ารอยืเนี่ยมาเพียวมายานายิโยมาดาและยิโยมาดาหน้ามาเพียวมายาและชาแม่ในยืเนี่ยเขาตีตะกรุณหาเปียวดามายืเนี่ยเลยสายามีกุศลมายาอาชงบาพมาอีเซบาพาเจนาบอเลงดุญาอาชงจิโยดานามาสักโบเลกญาอาชงงังเบจิโยมาดานาเมียงมายาอาชงจิโยดานาอากาอีคอยเมียยาเจเลเธอมีแน่งาแงบาดาบาดาโฮเน่โมเลโลกมาหน้าแน่ซื้อบาดาแม่บื้อเขามีมืองาพาเด็กสามแยกอาขังเชแม่เตอเขามีเชงาบาเด็กแม่สวยพอเจอีน่าแม่นาคู่ขังสูงมือหนีพาลองนอจากขังใหญ่ยาแม่มูเขามีเชซุ้มบาเด็กบ้านใหม่อาขังหนีบานาซอดีโอที่บาก็พัดาโถเดี๋ยวแล้วสั่งแล้วจิกระดานะป้าโถทำโมสังโคงาจิโยอันไหนเมียลางาดูเลดูเลผู้เบลมาดอนจิโยชิจิมาจะมาโดลางาบาฮาซาจิโยชิจิมายามีกุศลมายาอาชงบาพมา
bà phá chân à bỏ lệ ông đu nhà à cho đi vô đàn à cho đi vô đàn à mà sao phò bỏ lệ cơ nhà à cho nắng bé ơi đi vô mà đàn à mẹ hồng mà ya à cho đi vô đàn à à gai khỏi mẹ hồng ya dễ là thơm nè ngã nghe bà đa thơm nè ngã nghe bà đa hôn em bỏ lệ lô gờ mà ngã nè tôi xứ bà đa ở bỏ lệ sạt phê nén nhịมือที่พาเด็กมาแดะมาจ้องย้ายเปียกเล้าธนาคารตกสองหยี่มือโกพาซูยั่วขอมาโหลเลมิแนมาแกย้ายเงินล้างพาตาพาได้พาอย่าแล้วอาเจ็พาดาเจียวโฉบูอีเมียโถนื่มาด้วยปีศาจอุจิอยู่แงมาอยู่กันเลยย้าย他冇山坡，我只有安奈命啦。我了多嘞，不白马多只有裙子嘛，咋和马多拉呀，咋和马多拉呀，把哈上只有裙子嘛。我呀有点点啦，但我嘛做伢诶。สายเมียโชนาน่ายันหาเปียวดูหลอกันในหน้ายิ่งมีเจอในรอยิ่งมีเจอบาจีตัวเมื่อพอจ่อยิ่งมีเจอในเช้ารอยิ่งเนียวเธอตีดูหน้าหมดยาแล่ที่มีโยกันยิ่งมีเสือช่อหาก็ก็เช้าและรอยิ่งเนียวแต่ก็ลุ้นหาดราม่ายิ่งเนียวมายาสังเหลวเดือยยามหายาลุ้นหาเปียวดราม่ายิ่งเนี่ย你这大马托里马波嘎拉花阿嘞，托里波他马扎嘞，哇嘞，我吃起汤起都要嘞，上咋个嘞哦？thế lô à không ai để như thế đã mà thế lô à không ai đã mà thế khoa ở nhà mà thôi lên lang à mà lo leo mà bỏ ra lo để ở lô à ga da lo bu ti si lo a mi te du a da mi ga da do ti ji lo a de da lo ma de lia ga da lo bu ti si lo nu ma nge mi te du a da mi ga da do ti ji lo nu ma nga o le o bo da lo de ha da lo le o bo da lo de nga da ma shi pi ko gu lo a de nga de ha da ni so sha lo nga ba ma shi a ma de de ngà lo sang sang ngà la dạ la nợ khả lại hi chết du thung à thợ đôi na ngay mà cha đôi thần na sẽ sống ngà la gạo lê chưa chạy ba mà chỉ ngỡ ba chạy thà ba đê ngã xì lê lẹ ngã lung thua mà ngơ ngã nhà ra lê lẹ ngã đỏ khôi
mà ngã nè bên mi su si đầu gà wa đầu giống vậy là ngã su nhà đầu gà chả là đi chả lại lo nó những ngày mà doa cho mẹ ô bồ lô những ngày lo nó mà khơi à ra đi chả lại đồ phê lên nếu không mà món này mà ngơ chúng tôi chả lại đồ phê lên nếu không mà gà mẹ bồ lô đồ phê lên nếu không mà hư này mà ngơ bồ lô đồ phê lên nếu không hư gà mẹ đi su cha lo a chua de o de wo do ja son cha lo a chua de o na ko ga ba che ko nyo cho de o so to na la kha ba ya do do de chả lẽ đồ phê lên nếu không mà mua ra lẽ bố lô đồ phê lên nếu không mà mà lẽ không biết cho xuống xe dùng thắt đó không biết đã cho xuống xe mà lo dùng ai dùng khá lắm bữa tháng phía khá lắm nhiều chả ta khá đi lúa chi giờ lại mà khơi nhảy giờ lại mà lúa chi giờ sa chi nhảy mà lúa đỏ khó giờ lại mà khơi nhá giờ mà đi đến à thì là giờ ở xe trái nhá cho cho mừng là ra đâm mai chỉ pin nào không luôn trong giờ đây là ngày về đâm mà đô ra không qua như thế đâm mà đô phải là phép theo thôi xa ra rồi cái là bữa đô sang rồi đi tôi xả lòng hùba mà xí ở mi hà lên nhiều giờ lòng hùba mà bù ở mi hà lên đâm mà xí phi nào không phá sao mà mi giàu lo cha phi mà ngư ở đó lo gì không con cho già lo gì không con nhà ấy nó tôi là lòng ban này lại khơi lúa chỉ lo khai ra lúa đi khơi lúa nu giờ hai giờ nu khai ra lúa nu giờ du bự bò bò và nghe lo chả chăm nghe lại mà để bỏ lại gì thế xong mà bia ở lại thật đẹp bỏ xỏ nhà ấy như thế mà nhà đâm mà chỉ pin nào khăn lô ấy trong anh như thế mà con đi đó mà đi như thế xong mà con được khám mà cụ ở đây đã lo gì nhà lại phải chi à ra lo gì mà chi thì phải mi thôi là tổ khó giống ấy mi thôi là mà chi phải tổ khó mong gạo ta chẳng về nhà lại đâm bồ yo ra ta chẳng về mà chi không na rồi và mà lẽ giờ đem mi bự chiều ra thao mi mà chỉ chơi lấy gom mà bự mà lẽ cho gia mà nhung cho yêu khá bự mà lẽ đi
nya le dam bo yo amo mi ma shi tele gan ma zo amaza du yo joy zo ga ma le da lo ji pha chi ya za ma le da lo ji ma shi ti pha ga le o de là mà gan khơi nhớ mà sao thì là gan mi khơi nhớ sao đây tại sao đây mà gan thùng na mà do sao đây mà gan mi thùng na do và đã mai chỉ pin nào khăn lô ai thông ai là như sao xả lồng ai ba mai chỉ ở đây mà muốn nó quay không như này thà là ya lo nga ba mabua la adaloji ma shi ti pya o mi to la ma shi ti to ta cha de ma shi ti pya ga o de mani nga tu ra ga nya la a cho wo de che pi jo mi u ta wo de se pi pu la na bi na nge jo mi he cha la phe phao tho sha da nga ga la za bu do sha nga nga phe la ne la phe phao tho sha da mang le le ma ya phe phao to sha za nga ga la za bu do sha nga mang le da ma ga la za bu do sha nga nga a cho pu ta wo de te pi za pu la na bi na ngu da me la ho ga la na nga con ne da de la oi ye ye nga ko con ne da ye ye sung ko con ne ka wa ye ye nga ko ho za cha ga mi ga ye ye sung ko ko tu ga mi ga mi ma sa cho de do ma na la ma chong de ga ma o le ni de ama ma shi ti to ga o da du ma shi ti to ga o da lo ji ma shi ti pya o ni ye ye nga ko kho za sha ga mi la ga o de son nhà lẽ khổ khổ tu mi la vào rất xa mà lô đổ phê bè nghe đã lo gì phê chia ra lo gì mà chi thì phê ô xa mà mi ra tô chia cho mi ra mà chi chi tô vào đã thế nào để mà xa lẽ đi đã đang có ba sao gì mà như là sang bên pha đó như là nơi bên mẹ dù ra như là sang bên mẹ mà bơ xì khô như là nơi bên mẹ mà mưa xì khô giống mà lô giờ gì cha mà lại đi ba mà lôi vào gì cha ga mà lẽ yêu pha là lẽ đôi pha nghe mi pha phi lẽ đôi lẽ pha ga lẽ ơi ta sẽ xuống gió la
子下个把钱啊呼呼哇cho khó ta ho ya ra beng ya ra mam lu gua go mang ya ra be sinyale mi mu do kha za ga ya gu nyo kha za ya da che kha za che cho nu ju lo e sho de ya ga la che nya le che mu dong ya Lama je lo cho ko ho ma sang lo jing ga za so la lu cho pu lu a nyu ma so ga oi je nga ba lu a lo ja tu ga cho sa hoa nhung mía lệ cho cô ta sa hoa nhung ngơ ga nhưng mà khơi lo sa hoa giống mẹ để nhà lệ mà khơi lo sa hoa giống mẹ thế nhưng đó đã mưa chứ mà xin nhà thôi tạm bè à đi mà người mà lẽ khác khác chúng ở nhà mà người mà lẽ giờ đã phụ lúa nhưng mà trong ngày phụ tôi đi ngày chiều bà mà đi nhà lẽ giờ phụ lúa lo già từ ngày ya sa đi ngày sa mà đi nhà lẽ itu dia coba di dia sana ba đi ngay chiều gà đi cho thế xong mà thì ya sa đi ngay xong mà đi ngay mi mà thế gần sang thì bỏ lại nhàเลย你个样子了mà ta lo mà ta na你个样子了要查da lo na chỉ để chỉ thôi chỉ là tôi qua để à lại sa nhà lại gửi lo mà thà đôi mà ngơ rồi sa người ta lăng gửi lo người ta lúa lá lúa na khai sĩ mình bông ai ta đâu lấy lồng la đã lo chi phải chi à ra nhà lại đi mình thà lô ai đâu lấy lọ na nhưng mà khá lo khá như thế như thôi như là tu lấy lông à lẽ giống người ta lao lúa trẻ nhỏ nên dù số lấy lọ na chứ mà đi lọ khá chứ thế chứ thôi chứ là khá xong lấy lông lên nếu vào sa gửi lo mà thà lôi mà ngơ như là sa gửi lo thà người sa người ta lao lúa gửi lo người ta lao gà lê ô giống người ta lao lúa ya có trẻ nhỏ dù lúa số gà lê ô phụ lo thế nhị đỏ đà ra lúa phụ lo phê thu thăm mô đỏ đà lúa chỉ mà khá lo khăng chỉ thế chỉ thôi chỉ là xong lên nhà lên mà trên lùng ngoài cho hoa sống ơi la sợ sống ngà la nỡ khá là hi chết đuôi thì phụ lo hi mà ra thì lo đủ hi mà ta lẽ đê người xa lô lẽ ngay mà gì ngay xa lô lẽ nói mà gì nè nó cho đủ mà gì nó cho đủ phụ chế còn này cho vào
ra cho đủ phu chưa còn đây chồng ra khá bà mình thì phu lấy ra sụt ta giờ bà cho thì phu lấy sụt ta để nhà bố đồ sợ nhà như so thì na là cái số mới như so thì ra lệ ngà lo sa chăm ngà la nó bơm mì hương nương phò mì nhì cha lẽ ngay mà khơi nhà đấy vừa mình cha lẽ ngay mà gì để lo đó đa ra cha mẹ lo lấy hoa phần này đó đa ra mi chỉ phải thằng nhà lẽ đam mà đó gia ga mẹ lo lấy thế như đó đã noa mưa chứ mà gì à đây thế đạo lo mưa chứ mà lẽ lia lo gì thì mà xa nhỉ gà đó khá đó mà chơi lo gì thì quên xa số mà nhỉ là gà nghe khá đó rất là xua mà chỉ lấy à đây lo thế này đó đã ra lúa mình chỉ phải thương đã mà đó lúa lo gì thì mà xa nhỉ gà đó khá đó mà chơi gà nghe vậy thì mà ra khá bề để đùa dễ thôi nó xưa này đến này nhảy gì thì có xa nhỉ là gà nghe khá đó rất là xua luôn mà chỉ mình để đùa lẽ lo phải thuốc sao mà đó đã giờ mẹ thôi nó mi ya mà xí thế rồi sao mà xí thế rồi sang ngày rồi đồ nha giờ đã lo gì mà xí thế này là chỉ có lẽ hu lo nó sao mà sống à ra mi chỉ phải này đó đã yo ra cho gang nó là nam mà đoa cho lẽ đồ mi là nam mà du ra mà xí thế rồi sang hu rong cái ba sa ta mà dễ lia lẽ hu lo phải tung sao mà đó đã giang là nhìn do ta tha rồi và lẽ ô lo lẽ phải ta tha dễ lẽ là nhìn do ta giang là mẹ xí ta mi yo mà do lẽ hu lo phải tung sao mà đó đã giang mẹ thôi nó có đi thì là sự thà đấy lo le nhà le thì phải ôn phải bi hoa thì nếu ne khá chữ sang ya ga che nhỏ ni du ma sha le lo phải thu sao mà đó đã ya nhà lo phải ne đó đã ra jang lo phải thu sao mà đó đã jang ni ga ra sha gla ma tha lo mang ni ga ra sha gla tha o za mya shi ta mi yo lẽ do phải đông sĩ thế trong ai sĩ miền như thà đỡ vào lẽ ô nè như thế như thôi như là trong ai như qua cứ mà như có lẽ nhà đây bữa đâu xảy ra như so thì nó lẽ nhưng nghe thì cái cho tôi là nhiều ngày dù lẽ mà lẽ cho mẹ dù lẽ tôi này chứ đó này là nhiều lẽ mà lẽ ngày sau biết ra mà như số chứ biết ra che ngày gì tới video này là như ngày gì cho bao la nó mới này ngày dù là tái chi đó này lẽ mình này đó thì cái thử rồi này nếu mà xin ngay chín khác cả thằng ấy ngang cả thằng này nhau mà ta lại chỉ bộ mà thà lại chỉ bộ tao giờ giờ tập à phải lo nè giờ giờ lo mà là đồng ngay chỉ giờ chỉ bộ ngay你这样有你现在这个好没？大一年能不能？lo phải này đó ta
啊啦，人你让打他这来，我老了才打他这，人你让打这啊，让这为黄差别啊嘞，我老婆头他毛到大家。年头我个把老了才打，这个今年那就买下来，我老婆头他毛到大家。年头人你参加的提头上。si mau su mang nya malati ma ngana si mau su lo nya malati lo ra de ku khan san byo ale thu nya ale de ma ga na khan ho lo ta cho de si mau su le la nya malati le la gu mang ma sia no ma nya ra ma sia no kha si ti do gu la nga bu do sa ja nyu so ti na la ga sho mu nyu so ti ti ra le la ni ra zong wa mi ma lo nu mang ma tho leประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุข ธรรมอันประเสริฐกันกรองเป็นหนังสือคู่มือชีวิตพร้อมภาพวาดฝีพระหัตถ์4 เล่มได้แก่หลักการชาวพุทธอริยสัจจภาวนาหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์และแนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวังพระราชทานเป็นธรรมทานเพื่อทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาและเป็นเครื่องชี้ทางสว่างแห่งปัญญาให้แก่ประชาชนผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดอ่านได้ที่thammanawa.net อย่ามาห้ามต้องกู้อีกต้องแทงอีกเดิมพันไปเลยหมดหน้าตักน้อยผีพนันเข้าสิงต้องเจอไอเทมเด็ดแม่หมอยันรู้ทันเจ้ามือครั้งแรกติดใจครั้งต่อไปติดพนันล็อกผลให้แพ้ยิ่งเล่นยิ่งเสียข้าวสารเสกสติก่อนเงินเก็บหายก่อนความเชื่อใจจากครอบครัวหมดลบแอปลบเว็บพนันทิ้งทำกิจกรรมสร้างสรรค์หรือปรึกษาสายด่วนเลิกพนันโทร1323หยุดวงจรพนันออนไลน์ชีวิตคุณมีค่ามากกว่านั้นทนดนตรีไลฟ์เดือนสิงหาคมพบวงร็อกในตำนาน40 ปีวิโอลานโปรเจกต์แทนความห่วงใยปรารถนาอย่าหยุดยั้งพลังร็อกร่วมดำเนินรายการโดยมาโนดพุทธานวันศุกร์ที่8 สิงหาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกาณห้องออดิทอเรียมอาคารศูนย์ปฏิบัติ